นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเปิดภาพกว้างมาเมื่อสักครู่นี้เห็นแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านแล้วนะครับผมเชื่อคุณผู้ชมต้องรู้อยู่กับใจแล้วฮะวันนี้ประเด็นที่จะพูดคุยแน่นอนคงหนีไม่พ้นเรื่องของกัมพูชากับไทยนะฮะรวมถึงการเมืองไทยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เอากัมพูชาก่อนเหลี่ยมใช้คำนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แนวชายแดนคุณผู้ชมครับมีบางจุดเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของทหารกัมพูชาเนี่ยฮะถมดินครับถมดินสร้างเป็นเนินสูงแบบนี้เลยนะครับบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับนี่ฮะเอาดินขนดินมาถมเป็นเนินสูงท่วมหัวทหารของเราเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เขาหวังจะใช้เป็นชัยภูมิในการสอดส่องดูความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยใช่หรือไม่และอาจจะใช้เป็นที่กำบังหากเกิดการปะทะกันระลอกใหม่นะครับนี่ในเวลาเดียวกันก็ทำคอนเทนต์ต่างๆนานามาป่วนรายวันและสลับกับการปล่อยข่าวปลอมนะมาที่ประเทศไทยและสร้างข่าวปลอมให้กับชาวโลกได้เข้าใจไทยแบบผิดๆนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งเหตุการณ์ส่วนเกมที่ฝั่งไทยเราเดินฮะเราเหนือชั้นกว่าเพราะว่าเราจับมือกับกองทัพครับทางการฝั่งไทยจับมือกับกองทัพเตรียมเปิดประตูปราสาทตาควายและเนิน350ครับเปิดให้ประชาชนได้จองตั๋วเข้าไปท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันแบบชิลๆเรียกได้ว่านี่เป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ตบหน้าฝั่งกัมพูชาและยืนยันนะฮะว่าพื้นที่นี้เป็นของไทย 100% ฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยทำให้กัมพูชาเนี่ยถึงกับอกแตกตายกันไปข้างเลยทีเดียวนะฮะนี่คือการเดินเกมของฝั่งเรานะครับคุณผู้ชมส่วนในเหตุการณ์นึงคุณผู้ชมมีคลิปบางช่วงบางตอนแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดบ้านเราครับไปเจอแรงงานเขมรฮะแฝงตัวใช้นอมินีคนไทยบังหน้าเปิดแผงขายอาหารทะเลแห้งแย่งอาชีพคนไทยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมเขาบอกว่าสามีเขมรคนใหม่หรือผัวเขมรคนใหม่เนี่ยกลับโวยวายกลางตลาดเอ้าไปดูบางช่วงบางตอนเรียกน้ำจิ้มหน่อยฮะจำหน่ายขายของฝากอยู่ภายในตลาดพี่ว่าอะไรนะครับอ๋อแค่คุกผมไม่กลัวผมไม่ได้ผิดเรื่องอะไรพี่อ๋อโอเคครับผมครับพี่เป็นคนที่ไหนพี่เป็นคนที่ไหนคนเขมรครับพี่คนเขมรนะครับผมครับพี่มายังพูดดีอยู่เลยไม่มีอะไรเอาเพิ่มคนมาเท่านั้นครับพูดตรงไปนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนของคลิปเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับแน่นอนวันนี้พลาดไม่ได้นะครับเราจะถกกันให้ชัดนะฮะเคลียร์ทุกปัญหาให้ชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับท่านแรกครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึงครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและก็อดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสรพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะเรื่องของการขนดินมาถมสร้างเป็นเนินสูงแบบนี้นะครับเหนือแนวลวดหนามนั่นหมายความว่าจุดสูงข่มของเขามันสูงอยู่มองเข้ามาในดินแดนของไทยเอาภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะกัมพูชาใช้กลยุทธ์นี้แก้เกมเรานะครับเพราะเราขึงรั้วลวดหนามถูกต้องไหมฮะเขาก็แก้เกมเลยถมดินขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชมครับเขาถมสูงถึงขนาดท่วมหัวทหารไทยของเรานะครับซึ่งเนินดินนี้ถ้ามองไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบหรือเปล่าเพราะว่าจุดสูงข่มอยู่ที่เขาเพราะถ้าเขามายืนเขาสามารถที่จะมองเห็นความเคลื่อนไหวฝั่งไทยได้ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะมันสูงมากนะครับและอาจจะใช้เป็นที่กำบังชั้นดีหากเกิดการปะทะกันระลอกใหม่หรือว่ารอบที่3นะครับเปลี่ยนชัยภูมิรบให้กลายเป็นหอคอยส่องฝั่งไทยแถมยังเป็นกำบังกระสุนแบบฟรีๆอีกต่างหากท่านรังสีฮะเขาดำเนินการแบบนี้จุดสูงข่มอยู่ที่ฝั่งเขาแบบนี้ฝั่งไทยเสียเปรียบเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเสียเปรียบในการที่เราโดนเขามอนิเตอร์ตลอดหรือเปล่าครับคือแบบนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันก็เรียกว่ามันเป็นการดัดแปลงที่มั่นทางทหารเพื่อเตรียมการปะทะกับเราเพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆบังเกอร์ของมันนะฮะเพราะว่ามันประชิดเรากั้นลวดหนามมันทำบังเกอร์ดินตลอดชายแดนก็หมายถึงว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่เตรียมจะปะทะกับเรา
นะครับ ท่านมองว่านี่คือเราเตรียมแล้ว ถูกต้อง ปะทะแน่ว่างั้นเถอะ ถูกต้องฮะก็ไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ยแสดงว่ามันเตรียมปะทะแล้วเขาเรียกว่าการดัดแปลงที่มั่นทานอาหาร เพื่อเตรียมการปะทะกับเรา เพราะมันยกดินฮะมันไถดินขึ้นมามันใช้ไอ้รถแท็กเตอร์ ฮะ เพื่อที่จะเอาไว้ตรงเนี้ยเป็นบังเกอร์ในการที่จะยิงกับเรา เพราะฉะนั้นท่านมองไปข้างหน้ามากกว่านี้อีก ไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างจุดสูงข่มแต่ว่ากำลังจะบอกว่านี่แหละ สัญญาณของ ใช่เพราะว่าแบบนี้ รอบที่ 3 กัมพูชารอบเนี้ยยังไงเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายก็ต้องมีการประชุม JPC ตามกติกาของ MOU 43 นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องยึดภูมิประเทศสำคัญที่ใดที่หนึ่งให้ได้รอบเนี้ยจากที่มันโถมกำลังเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเนิน 745 ที่เป็นช่องบกนะครับหรือว่าแม้ทั้งตรงเขาพระวิหารนะครับ ซึ่งมันเพิ่มเติมกำลังรถถังจรวดโดรนนะครับ อันเนี้ยมันต้องการชิงความได้เปรียบในการยึดภูมิประเทศสำคัญ เพื่อใช้ในการเจรจาต่อรองไอ้ JBC ที่มันเรียกร้องคราวนี้เราเองเนี่ยเราก็ต้องมีแผนของเรา คือวิกฤตที่มันก่อกับเราเนี่ยมันจะเป็นโอกาส ถ้าในกรณีที่ผมบอกว่าถ้าเรามีแผนในการลุกออกนอกประเทศ แล้วก็ยึดภูมิประเทศสำคัญมันกันครับ แล้วแบบนี้เราต้องแก้เกมอะไรไหมฮะ มันไม่ต้องแก้ครับเราก็เตรียมการปะทะ เพราะจริงๆแล้วตรงนี้เราก็ปะทะกับมัน ส่วนที่อื่นมันมีช่องต้องเยอะแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย798 กิโลมันเข้าได้ทุกที่ เราต้องลุกออกนอกประเทศ คือไอ้ในส่วนที่ปะทะก็ปะทะนะฮะปะทะตรงหน้า แต่ว่าเราต้องลุกออกนอกประเทศรอบเนี่ยเพื่อไปยึดภูมิประเทศสำคัญ ก็คือกองทัพบกก็ยึดภูมิประเทศสำคัญทางบก กองทัพเรือก็ยึดภูมิประเทศสำคัญทางทะเล กองทัพอากาศก็โจมตีที่หมายทางยุทธศาสตร์ เพราะยังไงท่านรังสีมองว่าแน่นอนเกิดขึ้นชัวร์รอบ 3 คือมัน หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นเพราะว่าคุณเซนน่ะมันต้องการเปิดด่านคราวนี้มันเหลือเงื่อนไขเดียวนั่นเองคือการประชุม JBC ที่มันพูดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วอันเนี้ยมันจะทำให้มันไปโกหกกับทหารของมันแล้วก็ประชาชนว่าที่มันต้องประชุมเนี่ยเพราะเราเนี่ยกำลังจะได้อาณาเขตอะไรของมันตามภาษาคุณเซนเพราะว่าอยู่ดีถ้ามันจะมาขอเจรจากับเรามันก็เสียฟอร์มถูกไหมเพราะว่ามันถูกยึดไปหมดแล้วอะ โอเคก็เลยต้องหาเรื่องให้มันเกิดการปะทะก่อน ถูกต้อง เพื่อที่จะเข้าคุย ถูกต้อง คุณเทพไทยมองให้ในประเด็นนี้ ผมว่าก็มันขุด ถ้าแถวบ้านผมก็เรียกเหมือนกับขุดจะปลูกปาล์มอะขุดโคก ขุดโคก ขุด จะปลูก ร่องปลูกปาล์ม ปลูกปาล์ม ป เหรอฮะ ปลูกปาล์มอะไรเงี้ยนะโตดินแค่นี้นิดเดียวเองจะไม่สูงกี่เม็ดเองไม่ถึงไม่ถึง2 แต่ เม ไม่ ตร ก็มองดูมันก็ท่วมหัว ก็สูงหรอก ทหาร ก็แค่บังตา อันนี้เนี่ยผมว่าเอาละมันเมื่อมันหาเรื่องแบบนี้นะ ฝ่ายไทยก็เก็บหลักฐาน ไว้วันนี้มันเตรียมพร้อมไง ที่จะล่อกับเราไงแต่ว่าไอ้เชี่ยนี้นะผมว่าไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่พอมือทหารไทยหรอก คือไอ้พวกนี้มันรบแบบโบราณไง คือประเทศมันเนี่ยไม่มีเครื่องบินรบ มันรบแบบฐานราบไง มันก็จะหาบังเกอร์หากระสอบทรายจะรบจะยิงกันเนี่ย แล้วมันหารู้ไหมของเรามี F16 ใช่ไหมมีกริปเพนใช่ไหม ครับ ลองดิเดี๋ยวก็ไปย้อนใครอยู่หลัง หลังมาเกิด หลังบังเกอร์นี่ก็เรียบร้อยก็เฝ้ารากมะม่วงอีกกันดิ ใช่ไหมล่ะเราเรื่องอะไรเราจะไปรบกับมันให้มันเปลืองกำลังไปตีอันนั้นมันเสียเวลาทำไม คือรบทางพื้นราบเนี่ยก็พูดของมันก็ ไม่ธรรมดานะเพราะมันผ่านเขมร3 ฝ่ายมาแล้วมันพื้นในพื้นที่ราบเนี่ยเราเพียงแต่ว่าอาวุธเราดีกว่า แต่ว่ากำลังมันเนี่ยทรหดนะเดินตีนเปล่าในพวกบ้านเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรบเนี่ยก็ต้องใช้ความได้เปรียบของเราถ้าพลเอกรังสีจะสนับสนุนให้ไปนู่นแหละไปเลยผมไม่ขัดข้องนะถ้าไปยึดเนี่ยเพราะผมแนวนโยบายผมเนี่ยยึดเอา3 จังหวัดคืน โอ้ ไม่ใช่3 จังหวัดภาคใต้นะ3 จังหวัดเขมรโอเค ที่ พูดครั้งที่แล้ว เสียมราชศรีโสพลพระตะบอง แล้วก็แถมเกาะกรุงกันมาด้วยไหนๆก็ไหนๆวะแวไหนแวอยู่แล้วก็เอาเลยละยึดมาเลยไหนๆก็ไหนๆ ไหนๆก็ไหนแวใช่ไหมแวอีสแวไหนๆก็ไหนยึดมาเลยเอาซะเลย โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าหลักฐานผมว่าคือทหารไทยเราใจดีไงเวลามันทำอะไรขึ้นมาเราเขาไม่ค่อยเก็บหลักฐาน เพื่อที่จะฟ้องเวลามันไปฟ้องเราไปยันได้แต่ตอนนี้เราก็เก็บหลักฐานนะเขา นั่นแหละ เราถ่ายเก็บไม่เป็นหลักฐานนะ ก็เราเก็บส่วนใหญ่ว่าโซเชียลเราเนี่ยเก็บทหารผมไม่รู้ว่าเอาไปใช้บ้างหรือเปล่า
โอเค คือไปไงเวลามันไปฟ้องประชาคมโลกเราก็ต้องยัน งั้น ไง คุณเทพไทยเห็นด้วยกับท่านรังสีไหมครับว่าตอนเนี้ยเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะดันสุดท้ายให้เกิดการปะทะกัน แล้วจะได้ไปประชุม GBC คืออันนี้ผมไม่ทราบมาพูดอย่างนั้นแต่ว่าผมมีความรู้สึกเอานี้ถ้าผมเป็นทหาร คือผมนี่ไว้วางใจทหารนะและผมรู้สึกว่าที่มันทำมาทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย7-8 เดือนเนี่ยนะครับ ที่คุณมาเสนอข่าวอยู่7-8 เดือนเนี่ยแล้วผมดูจนปวดหัวเนี่ยแล้วดูจนคนไทยเกลียดเขมรจนขึ้นสมองเนี่ยคือพูดภาษากวนบาทามากอะภาษาชาวบ้านเรียกอะไรนะกวนตีนกวนทีน คุณ กวนทีน มากเลยอ่ะคุณดูดิเรื่องแบบเนี้ยมันทำอยู่เนี้ยยึกยักอย่างเงี้ย ฮะ ผมจะบอกพลเอกรังสีแกมีลูกน้องแกมีเพื่อนบอกถ้าหากว่าแน่จริงท้าไปเลย รบเลยม้วนเดียวจบไปเลยคือไม่ต้องเสียเวลานะ ท่านพลเอกรังสีคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ ต้องเกิดขึ้นก็ลุยไปเลย จบพลเอกรังสีบอกลุยไปเลย เอาไปถึงนู่นเลยหุนเซนเลยไหนๆก็ผมก็กับหุนเซนก็ไม่ญาติดีกันแล้วก็บุกไปถึงหุนเซนไปเลยกัมพูชาเลยพลเอกรังสีบอกแล้ว ครับ ไปถึงกัมพูชาไหนๆก็รบกันบอกพันพลเอกรังสีอันนี้ผมเชื่อพลเอกรังสีก็เรียนเสมาไง อ่าฮะ ผมก็เรียนเส ฮะ แต่ว่าเสเพลไม่ได้เสนาธิการไง โอเค คนละเสเพราะเราก็ต้องเชื่อเสนาธิการ ฮะคือตอน บุกไปเลย ตอนนี้ก็คือเสียงสะท้อนออกมานะฮะมีเสียงสะท้อนเริ่มออกมาว่าน้องๆทหารที่อยู่ตรงชายแดนน่ะที่เขาจะต้องเป็นคนตรึงกำลังไว้ที่เขาต้องเป็นคนที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยเริ่มไม่ไหวกันแล้วท่านพลเอกรังสีคือหมายคือเหนื่อยต้องอดทนอดกลั้นมากนะฮะกับการถูกยั่วยุแบบนี้ตลอดระยะเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมา แล้วกัมพูชาก็จะยั่วยุอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เราหลุด เพราะฉะนั้นท่านในมุมของท่านจะบอกน้องๆทหารที่อยู่ คือแบบนี้ไอ้กัมพูชาเนี่ยมันสู้กับเราอะตรงๆมันสู้ไม่ได้นะแต่ว่าเราเนี่ยต้องรอความชอบธรรมนะหมายความว่าถ้าเกิดมันใช้อาวุธหนักเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแหละเข้าแผน แต่ถ้ามันยิงปืนเล็กเปี้ยปาเนี่ยมันความชอบธรรมที่เราจะลุกเข้าประเทศมันน้อย นั่นหมายความว่ากัมพูชาเขาเองเขาก็รู้ว่าถ้าเขาใช้อาวุธใหญ่ หรือว่าอาวุธหนักเข้ามาเนี่ยโดนฝั่งเราถล่ม สุด แน่น ท้าย อน มันต้องใช้ เพราะคุณอย่าลืมว่ามันจะยั่วยุอะไรทั้งเราปิดด่าน เรายังปิดด่านอยู่ คือคุณได้ไหมที่มันทำทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าประเทศมันเนี่ยประสบสภาวะเศรษฐกิจล้มละลาย แล้วหนทางเดียวที่มันจะรอดคือมันต้องให้เราเปิดด่าน มันถึงพยายามพูดต่อรองตลอดเวลาว่าต้องเปิดด่าน เพราะถ้าเปิดด่านทุกอย่างมันกลับไปหมดถูกไหมฮะทั้งแรงงานมันกลับเข้ามาประเทศไทย อินเทอร์เน็ตกลับเข้าไปสแกมเมอร์เกิด นักพนันเข้าไปได้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ ครับ มันก็มีหนทางเดียวมันต้องเปิดแต่อันนี้มันก็ต้องยั่วยุ คราวนี้การยั่วยุมันทุกอย่าง มันจะลบเราตรงๆ มันก็สู้เราไม่ได้ เพราะ2 ครั้งเนี่ยมันตายไป10,000อะคุณดิครั้งแรก 6,000 ครั้ง2ประมาณ 4,000 นี่บาดเจ็บอีกมหาศาล ครับ นะครับจนมันไม่กล้าเก็บศพเพราะว่ามันกลัวว่าทหารมันจะขวัญเสีย แล้ววันนี้เองทหารเขมรเนี่ยหนีทัพเยอะ มันถึงต้องเอานักโทษออกมาไงเพราะมันขาด มัน ขาด ไป คน เติม700กว่าคนเนี่ย700-800 คนที่ เป็นคุณทีมอะคุณทีมก็รู้อยู่แล้วว่าเข้ามาก็ตายฟรีถ้าเป็นทหารเขมรแล้วมันเกณฑ์ไงตอนนี้มันพยายามเกณฑ์ชาวบ้านให้เข้ามาอยู่แนวชายแดน ใช่มีกฎหมายออกเพิ่งประกาศมาว่า ฮะ ต้องเกณฑ์ เพื่อสร้างภาพว่ามันพร้อมรบกับเรา แล้วก็ข่มขู่เรา แต่อันนี้เราต้องมีสติว่าถ้าเราจะเล่นกับมันรอบนี้คือม้วนเดียวต้องจบไงคือเราจะไปลบยืดเยื้อกับมันแล้ว แล้วก็การตั้งรับในประเทศเป็นการลบที่โง่ ถ้าเกิดศัตรูแบบนี้คุณมีขีดความสามารถอำนาจกับเราเปรียบเทียบศักยภาพในการสงครามอาวุธเนี่ยทั้งยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเราเหนือกับมันทุกอย่าง เราต้องรอความชอบธรรมคือสิ่งที่เราพลาด2 ครั้งแรกคือ เราไม่ยอมลุกออกนอกประเทศ คือมีครั้งที่2ที่กองทัพอากาศลุกออกนอกประเทศ ครับ แต่กองทัพบกกับกองทัพเรือไม่ได้ลุกออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะครั้งที่3เนี่ยคือยังไงต้องออกนอกประเทศ คุณต้องเอาบทเรียน เป็น ใน เสร็จ การลบครั้งที่1ครั้งที่ เอาให้จบ อย่างที่คุณ ใช่ เทพไทยบอกเอาให้จบ 2แล้วก็ตอนนี้ที่ผมรู้มากองทัพบกเนี่ยเขามาร์กไว้แล้วว่าภูมิประเทศสำคัญที่เขาจะยึดรอบนี้คือที่ไหน โอเค กองทัพเรือเขายึดไว้แล้วว่าจะที่ไหน ส่วนกองทัพอากาศมีหน้าที่คือทำลายจุดยุทธศาสตร์ และกองกำลังของกัมพูชา ซึ่งผมเชื่อว่าทหารเขารู้อยู่แล้วต้องทำอะไร ใช่ แล้วไม่จำเป็นจะต้องออกมาประกาศว่าเขาจะทำอะไร อันนี้เข้าใจ ผมเชื่อศักยภาพทหารไทยอยู่แล้ว คือ2 ครั้งที่ผ่านมาเราก็ต้องเข้าใจนะว่า คือเราอยู่ในท่ามกลางประชาคมโลกกับคุณ ครับ ทิน
ครับ เพราะการตอบโต้ก็ทหารเรายึดหลักไงตอบโต้อย่างมีสัดส่วน เห็นไหมรู้ได้ยินคำนี้ไหม สัดส่วนใช่ตอบโต้อย่างมีสัดส่วนเพราะก็กลัวไง ฮะ ถ้าปรีพรามขึ้นมาปั๊บเนี่ยมัน ฮะ ที่ฟ้องอยู่แล้วมันไปฟ้องประชาคมโลก ครับ อันนี้เราก็จะเสียเปรียบในเวทีประชาคมโลก ครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมว่านะทำพัฒนา นี่ผมเห็นภาพเมื่อกี้ว่าไปทำถนนคอนกรีตให้คนเดิน ผมว่าเขาเรียกว่าบริเวณชายแดนนะชายแดนไหนที่จะทำรั้วก็โอเคก็ท ครับ ำบอกจะทำรั้วนะครับ ไอ้ตรงไหนที่จะเอาคอนเทนเนอร์ไปวางก็วาง ไอ้ตรงไหนที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรทำถนนทำทางเดินให้ ก็ทำ ให้ทหารตรวจการได้ไง คือปัญหาของเราที่มันชอบมาลุกรานไอ้พวกบ้านนี่มาลุกรานเนี่ยเขมรเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะพอเราตรวจเสร็จเราก็มาอยู่ค่ายที่ในเมือง อ๋อโอเค แล้วก็ผลัดผมก็เลยบอกว่าหนึ่งตลอดแนวเนี่ยต้องทำทางแนวตรวจการ ลาดตระเวน ลาดตระเวน ครับ แล้วก็ค่ายทหารอย่างน้อยก็ไม่ใช่ค่ายใหญ่ค่ายย่อมก็ไปอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าทหารไปไว้อยู่ในเมือง อยู่ชายแดนนั่นแหละเฝ้ามันอยู่ตรงนั้นแหละไหนๆก็จะเป็นทหารรักษารั้วของชาติแล้วก็เป็นรั้วไปเลย เอาให้แบบ เป็นจริงเป็นจังเลยฮะ ได้ครับ สมบทบาทไปเลย ได้ครับ แต่อีกหนึ่งกลยุทธ์นะฮะที่ฝั่งของเราเดินเกมคุณผู้ชมครับทำให้กัมพูชานี่อกแตกตายเลยนะฮะก็คือเราเตรียมที่จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว รู้สึกวันที่ 6 ที่ 7 ใช่ไหมรอบแรกเนาะเปิดเป็น 2 รอบด้วยกันนะครับ ก็ไปที่ปราสาทตาควายนะฮะรวมถึงเนิน 350 คุณผู้ชมครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยคุณผู้ชมครับเปิดให้นักท่องเที่ยวไทย ได้ไปเยี่ยมชมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญนะเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ประเด็นนี้แหละครับคุณผู้ชมทำให้กัมพูชาเนี่ยอกแตกตายเพราะอะไรเพราะนี่คือการประกาศว่านี่ไงท่องเที่ยวบนผืนแผ่นดินไทยเป็นการบอกแบบชัดเจนเลยว่า นี่คือพื้นที่ของประเทศไทย เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นนี้นะฮะและยังมีกรณีของแผงขายอาหารกลางตลาด ชาวกัมพูชาใช้คนไทยเป็นนอมินีตำรวจไปบุกจับนี่ไม่กลัวติดคุกด้วยนะสวนกลับเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับติดตามครับ กลับมากันต่อนะครับถกวิเทียนในช่วงนี้ครับยังอยู่กรุงเทพไทยและท่านพลเอกรังสีนะครับผู้ชมครับมาดูประเด็นนี้กันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับในพื้นที่แผ่นดินของไทยที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยเขาอกแตกตายนะคุณผู้ชมครับไปดูประเด็นนี้กันก่อนนะครับทางด้านของกองทัพภาคที่ 2 ออกมายืนยันนะครับเนื่องจากว่ามันมีคลิปจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะฮะท่านพลเอกรังสีกรุงเทพไทยคุณผู้ชมครับมันเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลก็คือมีทหารกัมพูชา เผยแพร่คลิปวิดีโออ้างว่ากำลังนำกำลังพลเนี่ยเจาะทางขึ้นบริเวณปราสาทคณาซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนติดกับจังหวัดสุรินทร์ในลักษณะเหมือนพยายามเคลื่อนกำลังเข้าประชิดพื้นที่ฝั่งไทยนี่ตรงนี้แต่ล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 ออกมาชี้แจงทันทีเพื่อที่จะสยบข่าวลือ โดยยืนยันว่าไอ้ปัจจุบันเนี่ยไอ้พื้นที่ปราสาทคณาอยู่ภายใต้การควบคุมของฝั่งไทย 100% และที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้เผาทำลายบันไดไม้จุดพักกึ่งกลางขึ้นไปจนถึงด้านบนเรียบร้อยแล้วเผาหมดแล้วนะครับส่วนจุดที่ปรากฏในคลิปของทหารกัมพูชานั้นแท้จริงแล้วเป็นบันไดไม้ช่วงล่างที่เหลืออยู่เท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ในเขตแดนของฝั่งกัมพูชาแน่นอนอยู่ในฝั่งกัมพูชาเขาจะทำอะไรเรื่องของเขามันอยู่ในฝั่งของเขาเป็นการถ่ายคลิปในพื้นที่ของตัวเองของฝั่งกัมพูชาแล้วนำมาโพสต์และก็โมเมเป็นการสร้างกระแสให้ดูเหมือนว่ากำลังรุกคืบเข้ามาในดินแดนไทยเป็นการปลุกให้คนกัมพูชาบอกนี่ไงเรากำลังลุกคืบเข้ามาในดินแดนไทยการที่ทหารกัมพูชาออกมาถ่ายคลิปโมเมสร้างเรื่องสร้างกระแสแบบนี้เชิงจิตวิทยาการทหารท่านพลเอกรังสีคิดว่าเขามีเจตนาอะไรและกองทัพภาคที่ 2 ของเราใช้วิธีชิงเผาทำลายบันไดไม้ทิ้งไปเลยถือว่าเป็นการเดินเกมที่เด็ดขาดพอหรือยังท่านพลเอกรังสีครับ ก็คือวันนี้กัมพูชาเนี่ย มันต้องพยายามไปบัดการด้านจิตวิทยากับประชาชนกับทหารมัน เพราะว่าการที่เรายึดพื้นที่กลับมา 28 จุดเนี่ยคุณเซนมันเสียความเชื่อใจของกำลังพลมัน แล้วก็ประชาชนมันเยอะมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่ผมบอกเราเนี่ยเตรียมตัวที่จะปะทะไอ้เนิน 745เหมือนกันตอนนี้ที่มันขนทหารมาเป็นพันๆคนเนี่ยจริงๆเราก็ทำถนนเข้าไปแล้วก็รออย่างเดียวคือรอบเนี้ยล่อมันให้เฮี้ยนแล้วเราก็ทำแบบเนิน 350
เพราะเนิน745 นี่อยู่ตรงช่องบก ก็เดี๋ยวจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวให้กับประชาชนคนไทยอีกเนินหนึ่งนะครับวันนี้กัมพูชามันไม่เหลืออะไรแล้วล่ะมันก็เหลือเฉพาะอย่างเดียวว่าความฝันลมแรงๆมันว่าต้องการปะทะเพื่อที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาการเข้าสู่โต๊ะเจรจาก็คือต่อรองเรื่องการเปิดด่าน ไอ้แบบนี้เป็นการสร้างเกมจิตวิทยาให้กับฝั่งทหารกัมพูชากันเองด้วยมั้ง เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฮึกเหิม ไม่ก็คุณคิดสภาพเนี่ยอยู่ดีมันโพสต์เองเลยเองไอ้เรามันโพสต์เคยโพสต์ที่ไหนใช่ไหมมันกลายเป็นว่าตอนนี้กองทัพมันเนี่ยเป็นกองทัพโซเชียลมีเดียไปแล้ว ใช่ ใช่ไหมเวลามันขุดคูเลตมันก็ถ่าย คือมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วมุกอ่ะใช่ไหมมันก็ หมดมุก ถูกมันก็โกหกกันไปโกหกกันมา คือมันไม่ได้สงครามด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ไง มันสงครามจากสื่อโซเชียลคุณก็เห็นเนี่ยมันจับมือถือมากกว่าจับปืนนะถ่ายไม่หยุด แล้วเราก็จะเห็นไอเพจซองเขมรนะ จับมือถือมากกว่าจับปืน คุณดูเนี่ยมันอยู่ปืนเนี่ยมันสะพายไว้ข้างหลัง และมือถืออยู่2 มือถือแต่มือถือแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ แล้วก็พอปะทะปั๊บก็มาเจอหน้าก็ถ่ายคลิป มีคนมาถ่ายคลิปก็เถียงคือมันหวังผลทางจิตวิทยา แล้วมันก็เอาคลิปนี้แหละไปเผยแพร่ในจังหวัดในประเทศมันก็หลอกคนในประเทศมันเนี่ยประเทศมันไม่เจริญเหมือนประเทศเรานี่ใช่ไหมของเราเนี่ยมีเกลียนคีย์บอร์ดเยอะแยะไปหมดจับได้หมดไงของเราก็ทหารก็ชี้แจงไปของมันก็ไปหลอกชาวบ้านไงปลุกขวัญกำลังใจไปเรื่อยๆไง ครับ มันมีที่ไหนเอาทหารบ้าอะไรอ่ะเจ้าถ่ายคลิปอยู่แล้วคนมันรู้พิกัดหมดไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็รู้ทหารไทยถ้าเป็นทหารไทยแบบนี้นะ โอ้โหโดน คุกขี้ไก่โดนขังผมรับรองเลยไม่มีหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันทำไปเถอะผมว่านะให้มันบ้าไปเถอะเราก็ยึดไอ้จุดตรงนี้ประสาคนาเนี่ยเราได้จุดสูงข่มอยู่แล้วเพราะเวลามันจะขึ้นประสาคนามันก็ต้องปีนบันไดลิงขึ้นมาใช่ไหมล่ะแล้วเราเผาจะหมดแล้วใช่ไหม เผาตั้งแต่ ครึ่งหนึ่งไง กลาง กลางไงอยู่ข้างหลังข้างบนไม่มีมันก็ไปปีนอะไรได้มันก็อยู่ข้างล่างนั่นนะช่างดูบ้าอยู่ช่างมือ แต่ฝั่งกัมพูชานะครับก็คือนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชาคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าสมอานนำภาพเหตุการณ์นี้ไปโพสต์นะฮะคุณผู้ชมครับมีโพสต์ด้วยใช่ไหมสร้างข่าวปลอมคุณผู้ชมโจมตีว่าทหารไทยเอาน้ำมันมาราดและจุดไฟเผาบันไดไม้ของกัมพูชากว่า100 ขั้น เพื่อที่จะกลั่นแกล้งเนี่ยภาพนี้เขียนอย่างนี้กัมพูชาเขาปั่นเฟกนิวส์ไม่ใช่100 ขั้นพันขั้นด้วยซ้ำนะนี่ฮะปั่นเฟกนิวส์โจมตีทหารไทยว่ารังแกแบบนี้ราดน้ำมันเผาบันไดเขาเป็นพันขั้นอย่างเงี้ยมองการเมืองภายในกัมพูชาตอนนี้อย่างไรสำหรับคุณเทพไทยเพราะคนโพสต์นี่เป็นนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชานะคือเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะตอนนี้นะทั้งรัฐบาลของเขาเองทั้งฝ่ายค้านก็ต้องร่วมกันโจมตีต่างฝ่ายต่างหาเสียงไงมันต้องปลุกกระแสนิยมไงเพื่อหาเสียงไงเพื่อหาเสียงหาคะแนนนิยมเพราะมันจะเลือกตั้งปีหน้าแล้วนี่จะแม้กลางปีหน้าแล้วนี่ผมฟังที่คุณพูดเนี่ยนะผมรู้สึกเห็นด้วยกับการสร้างกำแพงตลอดชายแดนแล้วนะมันได้จบคือไม่ต้องมายุ่งเรื่องมีแนวคิดว่าเห็นด้วยสร้างกำแพงไปเลยสร้างรั้วไปคือมึงอยากจะทำบ้าอะไรก็หลังกำแพงมึงทำไปเลยกูไม่สนใจมึงแต่มึงอย่าโผล่มาพื้นที่คุณทำไปมึงทำไปมึงจะไปเอาทำอะไรมึงจะขุดดินจะทำอะไรก็เรื่องของมึงแต่ว่าอย่าโผล่มากำแพงกูก็แล้วกันแสดงว่านี่นักการเมืองฝ่ายค้านออกมาโพสต์แบบนี้โหนชาตินิยมก็จะชาตินิยมอยู่เพราะกำลังจะเลือกตั้งใช่คือฮุนเซนเขาก็ปั่นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าฮุนมาเน็ตเขาเนี่ยเครดิตมันต่ำอยู่แล้วแล้วคุณก็รู้นี่บทบาทของฮุนมาเน็ตนะเงียบมากคือเด็กปั้นนะว่าเนี่ยนะพ่อดันนะใช่ไหมล่ะพ่อสร้างอ่ะมันไม่ได้ยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเองคุณดูสภาพสิที่มันไปเมืองนอกได้เพราะว่ามันพูดฝรั่งเป็นไงฮุนเซนมันไปไม่ได้มันพูดฝรั่งไม่เป็นไงใช่ไหมมันก็ส่งลูกไปพูดกับมาครองพูดกับคนโน้นคนนี้ใช่ไหมเพราะเรียนเวทปอยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นบทบาทคราวนี้พอจะเลือกตั้งมันก็ต้องปั่นกระแสเพราะอย่างอื่นมันจะมีอะไรล่ะตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่เงินก็ไม่มีรบก็แพ้มันก็สร้างภาพขึ้นมาว่าทหารมันยังสู้ได้ยังฮึกเหิมเพราะฝ่ายค้านมันก็รู้อยู่แล้วว่าคนมันเขาเรียกว่าอะไรฮุนเซนเนี่ยมันปลุกกระแสเรื่องนี้ฝ่ายค้านก็มาต่อยอดไงเพราะกระแสชาตินิยมมันขึ้นแล้วนี่เพราะฝ่ายค้านก็ต่อยอดชาตินิยมใช่ไหมแล้วเขาขี่บาเหยียบคอฮุนเซนไว้ไงนี่ผมไม่ฝ่ายค้านชนะเลยรอบนี้จะได้คุยง่ายๆหน่อยเนี่ยอดีตนักการเมืองไงเวลาวิเคราะห์การเมืองก็จะมองแบบนี้ท่านพลเอกรังสีมองไงในการที่นักการเมืองเองก็กระโดดเข้ามางับเหตุการณ์แบบนี้แล้วปั่นเฟกนิวสร้างเฟกนิวส์คือที่ผมทราบมาวันนี้ฐานของฮุนเซนเนี่ยมันสั่นคลอนมาก
ครับ เพราะว่าการที่มันคิดว่ามันจะเอาลูกมันขึ้นมาฮุนมันเน็ตเนี่ยแต่มันไม่ได้ผล เพราะว่าฮุนมันเน็ตหนึ่งมันไม่ให้คนฉลาดสองเนี่ยมันทำภายใต้บงการของพ่อมัน ฮะ คุณคิดสภาพเลยเด็กที่มันโตขึ้นมาตอนนี้พ่อมันใหญ่แล้วเนี่ย ฮะ แล้วมันไปเรียนเวสต์พอยต์เรียนอะไรมันก็จริง แต่ว่าเวลามันบังคับบัญชากำลังพลเนี่ยไอ้คุณมันเน็ตเนี่ยมันเคยลบกับเราตอนช่วงปะทะเขาวิหารเนี่ยมันเจ็บนะมันโดนเรายิงเจ็บแล้วมันต้องถอนลงไป จริง ๆ มันบัญชาการลบเลยนะเมื่อปี 2550 กว่านะครับ แล้วจริง ๆ มันเป็นมะม่วงบ่มแก๊สไอ้คุณมันเน็ตเนี่ย อุ๊ย ก็คือพ่อมันรีบบ่มให้โตไง ฮะ แต่จริงๆแล้วมันกินไม่ได้สีเหลืองจริงๆเนี่ยมันเปรี้ยวไง อ่า เนี่ยเขาเรียกมะม่วงบ่มแก๊ส อ๋อท่านรังสีมองไปถึงว่าเฮ้ยจริง ๆ แก่นแท้ของเขาอาจจะยังไม่ได้ แล้ว แข็ มั ง น แก จะ ร่ง เป็นคนไม่มีความรู้หรอกเพราะอะไรคุณรู้ป่ะมันพูดอะไรถูกๆผิดๆผมถามว่าคุณเป็นคนเขมรคุณกล้าไปแย้งไอ้คุณมาเน็ตนะพ่อมันบ้าแบบเนี้ยถูกป่ะเกิดไม่ฟ้องพ่อมันคุณซวยเลย อืม เพราะไอ้ฮุนเซนมันต้องการปั้นลูกมันคนนี้ขึ้นมา ด้วยความจิตใจที่มันคับแคบ มันไม่สนใจว่าลูกมันจะมาทำความบรรลัยให้ประเทศเขมรยังไง แล้ววันนี้มันก็ส่งผลแล้วไงว่าทางการต่างประเทศตอนนี้มันก็เหมือนตัวตลกในเวทีโลกไง ครับ ไม่มีใครฟังมันนะมันเที่ยวเดินทางไป ฮะ ไปนาโต้ไป ฮะ อเมริกาที่เราเห็นใช่ไหม ฮะ อันในอาเซียนเขาก็มีใครเอาเขาเอามันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าด้วยการเวลานะฮะก็ความจริงก็ค่อยๆปรากฏ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับเขาได้เปรียบในเวทีโลกถูกต้องไหมฮะเขาเอาเราไปประจานเอาเราไปวิจารณ์ไปด่า ก็วันเนี้ย ปากเสีย มันคือ เทเสีย มันคือสแกมโบเดียทุกประเทศเขารู้หมดแล้วว่ามันเนี่ยเป็นต้นของสแกมเมอร์ถูกไหมฮะมันถูกรัฐมนตรีหญิงเกาหลีใต้อบรมคุณไม่เห็นนะไอ้ที่รัฐมนตรีหญิงเกาหลีใต้เขาลงมาจากเครื่องเขาไม่นั่งอบรมมัน2 ชั่วโมง มันเลยยอมปล่อยคนเกาหลีกลับไปประมาณ โอ้ 80 คน ใช่เขาเอาจริงนะเขาลงมา อ้ว เขาไม่เกรงใจเลยอะ แล้วประธานาธิบดีเกาหลีใต้เขา โอเค เขาประกาศไงว่าถ้ามึงไม่คืนคนของกูเนี่ย อ่า เดี๋ยวกูจะส่งรถพิเศษมา นี่ นี่ คือ ไง นี่คือความเด็ดขาดนะฮะ อ่า ส่วนทหารไทยจริงๆเราก็เด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยเขาลาดตระเวนเผอิญไปเผชิญหน้านะกับทหารไทย ครับ นะที่แนวเขตแดนนี่นะคุณผู้ชมครับมันมีคลิปออกมาคุณผู้ชมครับ ทหารกัมพูชานะปะทะเข้ามาปะทะคารมนะครับโวยวายพยายามจะให้ฝั่งไทยของเราเนี่ยรื้อถอนแนวลวดหนามที่กำลังวางอยู่นะครับแต่ทหารไทยไม่ยอมไปดูบางช่วงบางตอนหน่อยฮะนี่ครับ ធ្វើតាមគេលែងយករបស់គេចង់ចូលរបស់គេ นี่นะฮะทหารไทยไม่กลัวและไม่ยอมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวครับ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีนะครับและคุณเทพไทยนะครับเอาเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยอกแตกตาย เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเขาบอกว่าพื้นที่เนี่ยเป็นของเขาแต่เราบอกมันไม่ใช่มันเป็นของเราเชิงประวัติศาสตร์มัน ครับ เป็นของเรามาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นคุณผู้ชมครับก็คือปราสาทตาควายกับเนิน 350คุณผู้ชมครับล่าสุดฝั่งไทยใช้กลยุทธ์นี้นะคุณเทพไทยท่านพลเอกรังสีนะครับ ครับ ปุ๊บเปิดโปรเจกต์ฝั่งไทยก็คือประกาศครับ ให้คุณผู้ชมชาวบ้านทั้งหมด นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปเที่ยวชม ปราสาทตาควายและเนิน 350 ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยสามารถเข้าควบคุมไว้ได้ทั้งหมด กลายให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ครับคุณผู้ชมสำหรับการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเดือนมิถุนายนนี้นะครับ 2 รอบก่อนนะนำร่องก่อนเลยนะ วันที่ 6 วันที่ 7 มิถุนายนคือวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับและวันที่ 13-14 มิถุนายนก็คือเสาร์อาทิตย์หน้านะโดยให้ผู้ที่ต้องการที่จะไปเดินทางที่จะไปเยี่ยมชมตรงนี้นะลงทะเบียนจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เนื่องจากจำนวนจำกัดนะฮะเราจำกัดคนเข้าชมไม่เกิน 1,000 คนต่อวัน และต้องเดินทางด้วยรถ 2 แถวที่จัดเอาไว้ให้เท่านั้นเพื่อความปลอดภัย และการดูแลอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ไทยคำถามครับท่านพลเอกรังสีฮะการที่ไทยชิงเดินเกมเปิดปราสาทตาควายและเนิน 350 เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ มันคือการโป๊ะตบหน้ากัมพูชาฉาดใหญ่เพื่อประกาศ บอกว่านี่คือแผ่นดินไทย 100% ใช่หรือไม่ครับ คือแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยเราต้องทำตลอดแนวชายแดน ไม่ใช่เฉพาะที่เนิน 350 ครับ เดี๋ยวเนิน 745 ก็ตามมานะครับ รวมถึงบริเวณที่มัน
ปลูกไอ้เนี่ยคาสิโนเนี่ยนะแถวอะไรนะช่องสังงำใช่ไหมอยู่ตรงไอ้อะไรนะ มี ธมดาพวกเนี้ย ฮะ พวกเนี้ยมันลุกล้ำ พวกนี้ ทั้งนั้นแหละ อ่าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดีแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่ในแผ่นดินไทยเราสามารถที่จะคนไทยเราสามารถที่จะเข้าไปได้ทุกที่ในแผ่นดินไทย ถูก มันไม่ใช่ว่าไอ้ตรงนี้เขมรอยู่เข้าไม่ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าอีกไม่ช้าเนี่ยเดี๋ยวให้กองทัพเราจัดการกับมันรอบเนี้ยที่มันกวนโอยเราอยู่เนี่ยผมเชื่อปราสาททุกปราสาทจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมด แล้วก็เปิดการท่องเที่ยว แล้วเบ็ดเสร็จเลย ถูกแล้วก็สร้างรั้วถาวรกับมันนะครับ นั่นแหละก็คือไอ้คุณเซนไม่ได้หมดมุกแล้วมันก็คงทำอะไรเราไม่ได้ แต่ภาพแบบเนี้ยที่มีคนไทยไปเดินขึ้นไปแบบเนี้ยผมว่าในมุมของเขาก็ต้องรู้สึกโอ้โหเจ็บแล้วนะอกแตก ไม่ เลย มัน นะ ไม่ต้องเจ็บหรอกไอ้บ้านหนองจานหนองยอดแก้ว พวกเนี้ยมันของเราทั้งนั้น ใช่ใน ใน มุม แผ ของ น เรา ที่ ไง หนึ่งต่อ แต่ มันก็รู้ไอ้คุณเซน อ๋อ แต่มันแกล้งโง่คุณเข้าใจป่ะเพราะว่ามันโง่แบบว่ามันได้ไงคุณอย่าไปเอาอะไรกับมันเลยกับไอ้คุณเซนน่ะ โอเคคุณ คือผมว่า เทพไทย ผมว่า นี่คือทีเด็ด ใช่ นกร ผมว่า ใน เป็น การ เป็นวิธีการที่ดีนะครับ คือเราพาประชาชนของเราไปเที่ยวเรามีความรู้สึกเหมื่อนปลูกฝังกระแสรักชาติไปในตัว ครับ แล้วก็สัมผัสกับสภาพความเป็นจริง ได้เห็นปรากฏการณ์จริง คือมันกับโบราณเขาว่า10 ปากว่าไม่เท่ากับ2 ตาเห็นใช่ไหมเขามาเล่าลืออย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่เท่ากับเห็นเองใช่ไหม10 ปากว่าไม่เท่า2 ตาเห็น 2 ตาเห็นไม่เท่ากับ2 มือคลำ2 มือคลำไม่เท่ากับขยำเอง โอ้ยนะ เห็นไหมล่ะ โอ้ โบราณก็บอกไง อ๋อนี่โบราณบอกแล้ว ผมได้ สุภาษิตโบราณ 10 ปากว่าไม่เท่า2 ตาเห็นนี่ผมเคยได้ยินนะ จริงเหรอ ข้างหลังนี่ผมไม่ค่อยคุ้นนะเนี่ย คุณฟังแค่ครึ่งเดียวคุณฟังให้จบดิ โอเคผม 10 ปากว่าไม่เท่า2 ตาเห็น2 ตาเห็นไม่เท่า2 มือคลำ2 มือคลำไม่เท่ากับขยำเอง ชัดกว่าเนี่ยขยำเองไงไหมล่ะ โอเคต้องพิสูจน์เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาประชาชนไปเนี่ยผมว่าก็ดีแล้วไง ให้มันบ้าคือให้มันมีความรู้สึกเฮ้ยประเทศไทยเขาไม่ได้สนใจมึงเลยที่มึงอารวาสจะบ้าบอคอแต่ให้มึงบ้าไปฝ่ายเดียว อันนี้คือเราเอาจริง อันนี้เราก็ไปเราก็เรียกว่าเราสงบแล้วเรามั่นใจในพื้นที่เรามั่นใจในอธิปไตยของเราแล้ว เรามั่นใจในศักยภาพทหารแล้วว่าคุ้มครองประเทศเราได้ไง คุณจะบิดเบือนบิดอะไรไปเฟกนิวส์ ก็ปล่อยไปมึงก็ทำไปดิมึงอยากทำมึงจะโฆษณามึงจะหลอกกันผีหลอกผีกันเองไปมึงไปหลอกในประเทศมึงแต่ว่าประเทศกูเนี่ยสบายแล้วไปแล้วนี่คนก็ชอบแล้วคุณก็มาเที่ยวคุณก็มีความสุขคุณก็แฮปปี้แล้วมึงแหลมก็มาเมื่อไหร่กูก็ฟาดมึงแค่นั้นเอง แล้วไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยกัมพูชานะที่รับรู้เรื่องนี้นะครับต่างประเทศเขาต้องรายงานเหมือนกันนะนี่ไงเราเปิดแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทย มันเป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่านี่คือแผ่นดินไทยอีกทางหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมทั้งหมด แบบนี้ที่เรายึดมันกลับมา 28 จุดกันแล้วเนี่ยทางกองทัพเขาชี้แจงชัดเจนนะว่าเขายึด1 ต่อ 50,000 แผนที่ เพราะฉะนั้นการที่ต่างประเทศเขารับรู้ก็คือต่างประเทศเขายอมรับแผนที่1 ต่อ 50,000มีไอ้หุ่นเส้นคนเดียวที่มันบ้า1 ต่อ 200,000ที่ผมบอกอ่ะไอ้แผนที่1 ต่อ 200,000เขาไว้สำหรับกำหนดพื้นที่ที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ให้นกเพนกวินกับหมีโพล่าอยู่ที่ผมบอกอะเพราะฉะนั้นในการที่เราทำแบบนี้แล้วต่างชาติเนี่ยเขาเห็นด้วย ก็แสดงว่าแผนที่1 ต่อ 50,000มันเป็นแผนที่ที่เป็นมาตรฐานที่เขาใช้ปักปันเขตแดนทางบกไงมีแค่เนี้ยครับคือไอ้1 ต่อ 200,000นี่ฮุนเซนมันอ้างสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคือมันมั่วนั่นแหละ คือไหนก็พูดเรื่องการท่องเที่ยวแล้วนะคุณทิน ผมฝากไปยังกองทัพ ว่า แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม ครับ นะคุณซาบิดานะสั่งการหน่อยไม่ยืนยิ้มอย่างเดียวไม่ได้นะแจกยิ้มอย่างเดียวไม่ได้คือไปสำรวจโบราณสถานทั้งหมดเลยนะที่มีเนี่ย ครับ ไอ้ปราสาทเล็กๆไอ้ปราสาทคณาเล็ก ๆ หินกี่ก้อนก็แล้วแต่คือแล้วก็ขึ้นทะเบียนแล้วก็เปิดให้คนไปเที่ยวเลย โอเค ปราสาทคณาเนี่ยเราเพิ่งรู้จักไอ้ตอนที่มันทำบันไดลิงขึ้นมาเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าได้ยินว่าเฮ้ยมีปราสาทคณาด้วยวะตามจริงเนี่ยเยอะคือเราไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ไง เพราะฉะนั้นจังหวะนี้โอกาส นี้เรื่องเปิดการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์สำรวจหมดเลย เอาเลยบูรณาการนะกระทรวงวัฒนธรรมกรมอุทยานเพราะบางเขตอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานไงกองทัพจัดการเลยสำรวจขึ้นทะเบียนเลย คุณผู้ชมสแกน QR Code ให้ผมหน่อยนะครับเราไปที่ออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมที่ตอนเพิ่งมีรายงานเข้ามานะครับวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะท่านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผบทบพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะฮะเข้าพบคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ตึกไทยคู่ฟ้าคาดการว่านะเป็นการ
เข้าไปคุยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเขาคุยอะไรกันมีความคืบหน้าอย่างไรติดตามในช่วงของออนไลน์นะครับรวมถึงยังมีนะฮะการเผชิญหน้าระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาและทหารไทยไม่ยอมนะฮะทหารกัมพูชาบอกให้ลื้อลวดหนามออกไปไม่ยอมนะครับเป็นการเจอกันนะระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยที่ไทยไม่ยอมรวมถึงกลางตลาดฮะที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับคนเขมรนี่แหละครับมาเปิดแผงใช้นอมินีไทยเปิดแผงขายอาหารทะเลแห้งที่พัทยาเดือดจริงๆครับคุณผู้ชมครับติดตามในออนไลน์สำหรับทีวีครับขอบคุณทั้งสองท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันในออนไลน์นะครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับเข้ามานะครับถูกไปถึงในช่วงของออนไลน์นะครับผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะฮะท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับและอดีตสสนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเรากำลังพูดถึงประเด็นของกัมพูชากับไทยคุณผู้ชมครับแน่นอนตอนนี้เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันทุกมิติไม่ใช่เรื่องของแค่ความมั่นคงอย่างเดียวทางทหารนะฮะแต่เป็นความมั่นคงของเศรษฐกิจเราก็ต้องช่วยกันเองเราต้องช่วยเรานะฮะอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันเพราะทางกัมพูชาเนี่ยเขากำลังรอให้เราถลำและเดี๋ยวเขาก็จิ้มเข้ามาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยเขมรเขาลาดตระเวนฮะลาดตระเวนเผชิญหน้ากับทหารไทยแต่ทหารไทยที่แนวหน้าเขาไม่ยอมนะที่เขาอยู่แถวหน้าเขาไม่ยอมนะคุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยฮะเชิญครับอะไรนะพี่ข้างบนเมื่อกี้จัดของกันอยู่ อ้าวทีมงานผมน่ารักมากนะครับทีมงานผมน่ารักผมโปรยไปบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยที่เขาเจอกันนะทหารกัมพูชาพยายามที่ยั่วยุเราแล้วก็บอกให้เราเนี่ยถอนออกไปแต่ฝั่งไทยเราก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันและผมโยนไปอย่างยิ่งใหญ่นี่แหละภาพนี้แหละครับ ចាំតរបស់គេអត់ធ្វើតាមគេលេមិនយករបស់គេចាំតរបស់គេអត់មានយកមកណាណាนี่เราจะกางนี่ไอ้ที่มันโยนมาตรังนี่เมาใช่เรียกไหมเอาจะกางไม่เที่ยวน้องแหวนก็เอานี่ตรังตัวเลยมาไปแค่นี้มาล่วงน่ะออกมาน่ะจบวิ่งไม่จบวิ่งจบให้แต่ตามโยนบานมากว่าโคตรเป็นใจตามโยนหรือคุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์นี้คงบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างได้นะครับคุณผู้ชมครับมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามานะครับคุณฟูโจบอกว่ากราบหัวใจทหารขอบคุณที่ทำเพื่อคนทั้งชาตินี่คือสิ่งที่ผมจะถามทั้งสองท่านนะครับเอาแหละแน่นอนทางฝั่งกัมพูชามันยั่วยุเรามาตลอดแหละแต่คนที่ต้องรับแรงกระแทกรับแรงการยั่วยุและจะต้องข่มใจตัวเองให้นิ่งที่สุดอดทนอดกลั้นมากที่สุดก็คือน้องๆทหารที่อยู่แนวหน้าณตอนนี้ในมุมของอดีตทหารผู้ใหญ่ท่านมองว่าแรงกดดันที่ตอนนี้ที่น้องๆเขาแบกอยู่บนบ่าแนวหน้าตอนนี้มันสูงขนาดไหนครับก็คือเวลาเราทำงานสนามเนี่ยสำหรับทหารเนี่ยหนึ่งเนี่ยเอาว่าความเป็นอยู่มันไม่เหมือนที่ตั้งปกติครับแต่สองเนี่ยมันเจอไอ้กัมพูชาที่มันบ้าๆบอๆเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าสะกดจิตสะกดใจเราให้ได้คืออย่างภาพที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือบริเวณเขาเรียกเนิน745ครับไอ้คำว่าเนิน745คือความสูงต่อระดับน้ำทะเลเนี่ย745 เมตรจากพื้นนะฮะซึ่งอันเนินเนี้ยกัมพูชาณเวลาเนี้ยมันขนคนขึ้นไปนะหลักพันคน แล้วก็มีอาวุธจำนวนมากแล้วมันทำถนนเข้ามาเราก็ทำถนนเข้าไปผมเชื่อว่าอันเนี้ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ลบแตกหักรอบหน้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็มีการปะทะคารมอะไรนี่ก็ดีแล้วเพราะว่ามันจะได้สร้างความเกลียดชังให้กับพวกทหารเราแล้วก็เตรียมตัวที่จะไล่กระทืบมันรอบเนี่ยเพราะเนิน745นี่เป็นพิกัดหลักเลยที่ผมเชื่อว่าต้องมีการปะทะแตกหักนะครับซึ่งตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากแล้วว่ามันต้องการที่จะยึดเนินนี้ให้ได้ต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเนินที่ติดกับช่องบกแล้วเราจะอดทนได้อีกนานแค่ไหนมันไม่นานหรอกเพราะว่าวันนี้
เราจะใช้ว่าอดทนไม่ได้เรารอเวลาคุณทีมคือทหารน่ะมันรู้มันก็ทหารเรามันรู้อยู่แล้วว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันทนอีกได้ไม่นาน เพราะคุณอย่าลืมว่าที่มันออกมาเต้นแรงเต้นกาตั้งแต่ไอ้ฮุนเซนฮุนมันเนี่ยจนถึงไอ้ทหารปลายแถวมันตามแนวชายแดนเนี่ยเพราะว่ามันลำบากจริง ๆ ประเทศมันตอนนี้นะข้าวยากหมากแพง ครับ เรียกว่าสาหัสอะรอบนี้กัมพูชา มันก็ต้องใช้วิธีทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำไงได้ให้เกิดมีการปะทะที่ผมบอก ครับ แต่ว่าเราเองเนี่ยมีแผนอยู่หมดแล้วตอน ครั นี้ บผม นะ เชื่อว่ามีแผน การมาร์กิ้งราวการกำหนดพื้นที่สำคัญอะไรมันเตรียมไว้หมดแล้ว การใช้อาวุธว่าตรงไหนใช้ตรงไหน มันมีไว้หมดแล้วล่ะ รอเวลาเท่านั้นเอง เพราะว่ารอบเนี้ยมันจะต้องจบ คือเราจะไม่ปล่อยแบบ2 ครั้งแรก อันนั้นเป็นบทเรียนของเรา ครับ คุณเทพไทยม ครับ องเหตุการณ์แบบนี้ แล้วมองว่าทางภาครัฐเอง โดยเฉพาะทางรัฐบาลเนี่ย คุณเทพไทยมองว่าเอ๊ะทางรัฐบาลเนี่ยมีการเสริมเติมพละกำลังโดยเฉพาะพละกำลังใจให้กับคนที่อยู่แนวหน้าได้ดีพอหรือยัง คือผมว่าน่าเป็นห่วงสภาพจิตใจของทหารนะ เจอแบบเนี้ยคือคุณเห็นผมเห็นภาพนี้ผมยังมีความนึกเลยว่านึกถึงใจเขาใจเรานะ ผมว่าถ้าผมเป็นทหารนะ แล้วถือปืนอยู่ขนาดนี้นะ คือถ้าสติหลุดขึ้นมาหรือว่าคุมสติไม่ได้เนี่ยผมว่ามันสักวันหนึ่งผมว่ามันต้องยิงกันอ่ะคุณดูดิมันมีไหมถือปืนกันต่างฝ่ายต่างถือปืนแล้วมาผลักอกกันอะไรกันอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเด็กเล่นกันน่ะ ตอนเด็กๆเล่นกันไปเล่นกันมาแย่กันไปแย่มาก็ชกกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันแหละคุณดูดิผมดูอาการแล้วนี่ผมก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวถ้าเจอยั่วยุอย่างเนี้ยนะคือความอดทนของทหารไทยมันก็มีขีดจำกัด แล้วถ้าถูกอย่างนี้สติมันแตกขึ้นมาหรือมันอารมณ์มันขึ้นมาเนี่ยนะคนไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนี่ยมันจะอันตราย คือรัฐบาลเนี่ยผมก็เชื่อว่ารัฐบาลเขาก็ให้กำลังใจถ้าพูดถึงนะคือคนไทยอย่าว่ารัฐบาลผมว่าคนไทยทุกคนเอาใจช่วยทหารทั้งสิ้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคล่ะเราเวลาเราขยายผลหรืออะไรเนี่ยเราก็ขยายผลแต่พอดี เพราะว่าถ้าขยายผลอะไรมากเนี่ยเดี๋ยวนายกจะจับไปศรีธัญญาอีกก็นายกแกบอกไงพวกอินฟลูทั้งหลายแหละแกจะจับไปศรีธัญญาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าวิจารณ์มาก เอา เพราะนายกอนุทินก็บอกไง รู้ คุณไม่ได้ยินเหรอแกบอกว่าเดี๋ยวจับไปศรีธัญญาหมดแหละไอ้พวกเนี้ย เอา คือผมก็เข้าใจนะว่ามันมีสื่อปั่นนะไอ้พวกเพจปั่นอะไรมันก็มีใช้ AI อะไรเนี่ยนะแล้วก็ออกมาขอโทษแล้วอะไรเงี้ยนะไอ้เนี้ยนะคนที่ฟังรายการของคุณทินก็ต้องระมัดระวังด้วยคือเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาอย่าปั่น ไม่เราไม่ได้ปั่นแล้ว ไม่บอกอินฟลูทั้งหลายแหละไอ้ของคุณเนี่ยมันตรงไปตรงมาแล้วตรงดิ่งอยู่แล้วคุณอ่ะ ก็เจตนาอย่างนี้คือภาพเนี่ยเราต้องการสื่ออะไรห ใช่ ลายอย่างเนาะแล้วคุณเทพไทยก็พูดถูกต้องครับแล้วก็มีคนถามอย่างคุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณที่โดเนทเข้ามาด้วยนะครับคุณบีไลท์โลโก้บอกว่าฝากถามหน่อยครับเขมรจะนิ่งกี่โมงคือคำตอบง่ายๆเลยถ้าที่ผมฟังท่านพลเอกรังสีท่านเทพไทยแล้วก็อาจารย์อีกหลายท่านที่มารายการนะเขมรไม่มีวันนิ่งครับเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการยั่วยุเราให้เกิดการปะทะเพื่อที่จะหวังผล ใช่ ให้กับตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นจะนิ่งยากมาก มันไม่มีทางอยู่นิ่ง ๆ ได้ ไม่มีทาง นต้องดิ้นรนอ่ะตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่เรารับทราบนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ในเวลาเดียวกันที่คุณเทพไทยพูดก็ถูกต้องนะฮะเราไม่ควรปั่นถูกต้องไหมครับ เอาเสนอแต่ข่าวเป็นจริง ฝั่งเขมรเขาจะปั่นเขาจะสร้าง ช่างมัน เฟซนิวเรื่องของเขา เขาไปปั่น แต่เรม่ ให้กับเขาไปปั่นให้กับคนประเทศเขาประเทศเราไม่ต้องปั่นเอาเสนอแต่ข่าวความเป็นจริงอย่างเนี้ยตรงไปตรงมา แล้วก็ผมก็เลยบอกว่ารอบนี้นะทหารคือเอาอย่างนี้กว่าคุณอนุทิน คือผมก็ได้ข่าวว่าคุณอนุทินก็ใช้คุณเสียศักดิ์เป็นหลักนะเพราะคุณเสียศักดิ์เราก็ต้องยอมรับเขามืออาชีพทางด้านการต่างประเทศ ครับ ผมว่าทั้งคุณเสียศักดิ์ในการต่างประเทศ และกองทัพคุณพนาแคล้วปลอดทุกข์อะไรเนี่ยนะผมว่ารอบนี้เนี่ยเอาไว้เด็ดขาดเลย คือหมายความว่ากระทรวงการต่างประเทศก็คุยเลย ถามเลย คุณจะเอายังไง คืออย่าให้มันคาราคาซัง คุณอย่าเลี้ยงค่ายให้มันจบใช่ไหมทหารก็พร้อมครูมันเลยบอกมึงจะเอายังไงว่ามา เสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอกประชาชนตะเวนเขาเรียกตะเข็บชายแดนเขาจะทำหากินไง ครับและอย่างที่คุณเทพไทยบอกนะว่าท่านนายกบอกว่าพวกอินฟูพวกอะไรนะฮะก็อย่าไปปั่นเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนจับไปศรีธัญญาคุณผู้ชมครับนอกจากที่เราจะต้องเหนื่อยกับเฟกนิวของฝั่งกัมพูชาแล้วนะล่าสุดยังมีเฟกนิวจากฝั่งไทยปล่อยออกมาอีกนะคุณผู้ชมครับเฟกนิวที่ฝั่งไทยปล่อยออกมาคืออะไรคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้
จากกรณีที่เพจดึกดำบรรพ์นะฮะเผยแพร่ข้อความและภาพเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชมโดยเป็นภาพรั้วชายแดนที่ปรากฏช่องว่างขณะที่สามารถให้คนเดินผ่านเข้าออกผ่านรั้วตรงนี้ได้นะครับและมีการตั้งคำถามว่าทำไมรั้วชายแดนถึงมีช่องว่างแบบนี้ล่าสุดกองทัพก็ได้ออกมาชี้แจงบอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะโดยมีการประณามการกระทำดังกล่าวโดยเฉพาะบอกว่าหากมีการใช้ AI ตัดต่อบิดเบือนและการกระทำกันดังกล่าวเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่คือภาพเนี่ยเขาบอกบิดเบือนผิดนะฮะและยังมีระบุเพิ่มเติมบอกว่าเนื่องจากไม่สามารถใช้คอนกรีตปิดทับหลักเขตได้จึงต้องใช้โครงเหล็กบานพับเปิดปิดได้เมื่อจำเป็นล่าสุดคุณผู้ชมครับเพจของดึกดำบรรพ์ออกมาโพสต์ชี้แจงบอกว่ายอมรับว่าได้มีการนำภาพมาปรับแต่งด้วย AI เพื่อใช้ประกอบการนำเสนอเนื้อหาโดยไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนข้อเท็จจริงหลังได้รับข้อทักท้วงและคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคุณผู้ชมครับมีคำชี้แจงนะฮะเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันทำไมวะ ก็นี่ฮะก็คำถามมองเรื่องนี้ยังไงต้องมานั่งแก้เฟกนิวของประเทศของเราเองดึกดำบรรพ์เนี่ย คุณเทียบไทย เนี่ยผมว่าถ้าที่มันใช้ AI ทำภาพนี้ได้ขนาดนี้นะ มันเก่งขนาดนี้นะชัยชนกไม่ต้องประมูลAI พาสปอร์ตหรอกอันนี้มันเก่งจะตายอยู่แล้วคุณดูดิ อันนี้คือภาพจริงอันนี้คือภาพจริง ก็คือ มันมีช่องว่างเพราะมันมีหลักเขตอยู่ มันมีหมุดอยู่ใช่ไหมท่าน ก็เดี๋ยวก็จะทำตัวโปร่งไง แนวรั้วที่เป็นใช่ไหม ก็ทำเขาก็บอกเขาติดประตูเหมือนประตูฉุกเฉินนะใช่ไหมล่ะ เพื่อทำให้เห็นหลักเขตอะเอาง่าย ถ้าเป็นหลักเขตโอเคภาพจริงเป็นอย่างนี้ก็ขอความกรุณานะเราไม่สร้างเฟกนิวส์เราไม่ปั่นเฟกนิวส์ ครับ ถูกต้องไหมครับ เอาแต่เรื่องจริงเสนอแต่เรื่องจริง กัมพูชาปั่นมาเขาปั่นมาเรื่องของเขา ครับ เราก็ตอบโต้กลับไป ถูก เพื่อให้เห็นข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไร สื่อเขมรก็มาด่าไทย บอกว่าไปลุกล้ำอธิปไตยเขมร 350 เมตรครับสำนักข่าว RFI News ของกัมพูชา มีการรายงานแบบนี้คุณผู้ชม มีผู้ประสบภัยบริเวณด่านโอเสเม็ดจังหวัดอุดรมีชัยให้ข้อมูลว่ามีทหารไทยไปรุกล้ำเข้ามาในฝั่งของกัมพูชาลึก 350 เมตร นอกจากนี้ทหารกัมพูชายังเปิดเผยบอกว่าทหารไทยเนี่ยมีการยิงใส่ทหารกัมพูชาทุกวัน เพื่อก่อกวนและยั่วยุทหารกัมพูชาอย่างนี้เฮ้ยมันกลับตลปัดนะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ សម្ភារមុនទីហ៊ានថៃនៅតែបន្តចូលបំពេញមកលើដែនអធិបតេយ្យរបស់កម្ពុជាប្រមាណជាជាង350ម៉ែត្របើរាប់ចាប់តាំងពីច្រកទ្វារអន្តរជាតិនៅខាងក្នុងតែម្ដងហើយមកដល់ក៏ប៉ុន្តែកងកម្លាំងយោធាកម្ពុជាបានអះអាងប្រាប់បញ្ជូបារាំងអន្តរជាតិថាកងទ័ពថៃបានផ្ទុះអាវុធស្ទើរតែជាប្រចាំថ្ងៃតែម្ដងដើម្បីបង្កការរំខាននិងញុះញង់ការអត់ធ្មត់របស់កម្ពុជា ท่านรังสีครับนี่คือการสร้างเฟกนิว ๆไม่ใช่เฟก นี่คือการปั่น ผมจะบอกให้มันพยายามที่จะสร้างความชอบธรรมแสดงว่ามันใกล้ปะทะกับเราแล้ว มันถึงจะบอกว่าเราเนี่ยยิงมันทุกวันแล้วเป็นสาเหตุที่มันต้องปะทะกับเราคุณเข้าใจไหมกัมพูชาใช้วิธีนี้ตลอดอันเนี้ยมันกำลังเตรียมไงที่ผมบอกไงการที่มันดันดินเข้ามาเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยที่สร้างบังเกอร์ตลอดแนวใช่ไหมแล้วรอบนี้มันไอ้นักข่าวนี้ก็ออกมาพูดบอกว่าเราเนี่ยบุกลุกมันไป350 เมตร ยิงมันทุกวันเนี่ยอันเนี้ยมันจะกำลังสร้างความชอบธรรมแต่ก็นี้ใครได้ความชอบธรรมของเราที่ผมบอกเนี่ยรอมึงยิง EBM 21มารอบนี้อีกรอบเราลุกออกนอกประเทศแล้วเราไม่ต้องฟังก็ล่อมันโอเคเพราะฉะนั้นท่านพลเอกศรีกำลังมองอีกมุมหนึ่งบอกเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันเตรียมตัวเต็มที่แล้วมันพยายามที่จะสร้างเรื่องราวเพื่อให้สนับสนุนในการที่จะปะทะใช่มันก็จะอ้างเหตุผลแบบนี้ว่าที่มันต้องปะทะเราเพราะว่าเราเนี่ยโจมตีทุกวันมีแค่นี้ไอ้กัมพูชาเพื่ออะไรเพื่อที่จะนำเข้าสู่ JBC มันน่าคิดประเด็นนี้นะครับไม่ต้องน่าคิดมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว รอบหนึ่งรอบสองก็เป็นแบบนี้คุณเทียบไทยมองผมว่าประเทศนี่บ้ากันทั้งประเทศนะผมดูเลยนะบ้ากันทั้งประเทศแล้วก็บิดเบือนทั้งประเทศแม้กระทั่งนักข่าวปกติสื่อมวลชนเนี่ยนะไม่ว่าประเทศไหนนะมันมีจรรยาบรรณนะในการเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาอันนี้มีคุณปั้นข่าวเฟกนิวคุณก็บอกว่าเนี่ยทหารไทยลุกมา350 เมตรยิงมาทุกวันแล้วคุณไปเอาภาพที่หลังคาถูกระเบิดตอนที่สงครามกันตอนที่ปะทะกันแล้วมาประกอบข่าวอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้แสดงบิดเบือนไงผมก็คิดว่าอันนี้แหละมันก็พอเป็นข่าวของเขมรปั๊บข่าวเนี้ยมันก็ไปเผยแพร่ในสื่อของเขมรคนเขมรก็เห็นไงและก็ใครจะมารู้ว่าทหารยิงหรือไม่ยิงทหารไทยไม่ยิงแต่ว่านักข่าวรายงานว่ายิงทุกวันยิงทุกวันไงเข้ามา300 คนเขมรก็ยิ่งเกลียดคนไทยปลุกปั่นสร้างคะแนนนิยมในมันปั่นหัวคนเขมร
ในประเทศมันแหละโดยสร้างเฟกนิวไปอย่างนี้ไง และสร้างความชอบธรรมในการที่จะปฏิบัติการอะไรสักอย่าง ถูก อย่างที่ท่านรังสีบอก ใช่ ถูกไหมฮะก็คือเอาคนทั้งชาติเนี่ยมาแบ็ค ก่อนนั้นแหละมันก็สร้างชาตินิยมใช่ ใช่ไหมสร้างความชอบธรรมสร้างแบ็คว่านี่ไงเราโดนลุกลามเพราะฉะนั้นเราต้องส่งทหารไปเราจะต้องทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนั้นคนในประเทศชาติเราจะต้องสู้กับไทยอย่างนี้ มันก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมให้ฮุนเซนน่ะ มันฮุนเซนคนพูดจริงๆนะฮุนเซนคนเดียวนะพลเอกรังสี ครับ นี่ถ้าพลเอกรังสีมีอำนาจเนี่ยผมจะให้พลเอกรังสีไปจัดการเด็ดหัวฮุนเซนคนเดียวจบจริงๆเอาถามพลเอกรังสีดู เพราะระบอบฮุนเซนมันอยู่มา40 กว่าปี รากมันลึกมาก แล้วก็เราคุณดูดิรัฐบาลนี้นะประเทศนี้นะเสาหลักที่จะค้ำยันมันเนี่ยก็คือฮุนเซนนี่แหละระบอบฮุนเซนนี่แหละแล้วค้ำยันฮุนมาเน็ตก็ฮุนเซนพ่อมันนี่แหละ ผมว่าถ้าไม่มีฮุนเซนนะฮุนเซนเป็นลมตายเบาหวานขึ้นตาช็อกเบาหวานช็อกน้ำตาลตายเมื่อไหร่นะผมว่าประเทศเขมรเนี่ยเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมนึงบอกว่ารอบเนี้ยถ้าเราลุกออกนอกประเทศและยึดพื้นที่สำคัญในดินแดนเขมรเนี่ยให้ฮุนเซนตกเก้าอี้เพราะมันจะหลอกคนเขมรไม่ได้แล้วไอ้อย่าง28 จุดนี้ยังก้ำกึ่งคุณเข้าใจไหมเนี่ยมันยังบอกว่าไอ้เราเนี่ยยึดในดินแดนของมัน จริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็รู้คนเขมรก็รู้ว่ามันเป็นของไทยหนองจานหนองยาแก้ว ครับ แต่ถ้ารอบเนี้ยเราลุกรอบประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือทางบกเรายึดพื้นที่สำคัญในดินแดนของมัน แล้วประชาชนรู้ว่าเป็นของมันจริงๆเนี่ยผมว่าไอ้ฮุนเซนตกเก้าอี้รอบนี้ผมจะบอกให้ งั้นเกิดคำถามอย่างนี้คุณผู้ชมนั่นหมายความว่าคือนักวิชาการที่มารายการผมเนี่ยหลายต่อหลายคนมองเห็นตรงกันว่าถ้าระบอบฮุนเซนล่มสลายเมื่อไหร่เนี่ยมันทุกอย่างจะดีขึ้นถูกต้องไหมหมายถึงตัวฮุนเซนไม่อยู่ ถูก ต้องไหมครับคราวนี้เกิดคำถามว่าถ้าสมมติฮุนเซนไม่อยู่จริงๆซึ่งผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะแต่ถ้าสมมติเกิดไม่อยู่จริงๆเนี่ยคนที่จะมาต่อเนี่ยเราจะรับประกันได้ยังไงว่าไอ้คนที่จะมารับไม้ต่อ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะสมรังสีหรือเปล่าหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยมันรับไม้ต่อปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เจอสถานการณ์แบบนี้อีก ผมเชื่อว่าหมดไอ้ฮุนเซนเนี่ยเขมรเกิดสงครามกลางเมือง อัมรบกันเองใช่ไหม ถูกมันต้องแยกกันเองแหลกลานเชื่อผมเถอะเพราะว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันกดมานาน มันก็ข้างในเนี่ยมันมีหลายกลุ่มมาก กลุ่มไอ้สมรังสีกลุ่มเตียบันกลุ่มของเบอร์ลองของมัน ยังไม่รวมไอ้จีนเทาเพราะนั้นมันจะเกิดสงครามกลางเมืองคุณเชื่อผม คือแย่งกัน ก็มันจะกลับมาเป็นเขมร4 ฝ่ายเหมือนเดิมพี่เทพไทย ใช่คือกำลังมันเท่ากันไง ใช่ คือตอนนี้เนี่ยหมายความว่ายอดพีระมิดเนี่ยมันก็คือฮุนเซน ใช่ คราวนี้พอฮุนเซนตัดยอดไปไอ้ข้างล่างเนี่ยเบอร์มันเท่ากัน ถูก ไซส์มันเท่ากันกำลังมันเท่ากันก็ชิงอำนาจกันไงจริงคราวนี้คุณบอกว่าโหถ้าหากว่าฮุนเซนไม่อยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกใหม่ๆไอ้พวกมาใหม่เนี่ยมันจะยากมันไม่ยากหรอกเพราะอะไรถ้าเหมือนต้นไม้นะฮุนเซนมันอยู่42 ปีรากมันลึกกว่าจะถอนขึ้นมาเนี่ยมันยาก แต่ไอ้พวกมาใหม่เนี่ยนะไม่ว่ามันรบกันชนะเป็นใครนะสำรังสีเตียบันไอ้อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้พวกนี้มันถั่วงอกหยิบขึ้นมาเลย รากมันยังไม่ลึกไงรากมันยังไม่ลึกง่ายไง ถ้าอย่างนี้เวลาเราบอกว่าระบอบฮุนเซนหมายถึงคุณเซนไม่อยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีคุณมาเนตอยู่เนี่ยฮะ ไม่ ลูก ฮุ ชาย น เขา เนตมันก็มีเตียเซฮาคุณอย่าลืมเด็เตีย ตี เซ เสีย ฮา ลูกเตียบันใช่ไหม ใช่ตระกูลเตียนี่เขาก็ไม่ค่อยพอใจฮุนนะ ถ้าคนทะเบียนเนี่ยผมไม่ให้ความรู้คุณไอ้เตียบันเตียอาเนี่ยคนไทยก่อกงเตียบันเนี่ยถามนู่นแกมาเดิน ใช่ พัทยาเนี่ยมานี่บ่อยมากมาตีกอล์ฟในเมืองไทยเนี่ยเตียบันเนี่ยพูดไทยปลอเลย รู้ได้ยังไงอะครับ ผมรู้ดิว่าคนไทยก่อกงคนไทยทั้งนั้นนี่ อ่าน นะ หมายถึงว่าเขามาตีกอล์ฟคุณรู้เลย ผ เขา ม มาตี รู้ กอล์ฟ ดิผมรู้ได้ไง แก แท็ก มี ซี่ บ้า บ น อก อ ผม ยู่ที่หมู่บ้านเสนาตรงเกษตร เขาพวกนี้มันมาเมืองไทยแบบโอ้โหมันคนไทยก่อกง ใช่ นามตระกูลผู้ทองนามตระกูลอะไรไม่ใช่นามตระกูลไทยทั้งนั้นเนี่ยนี่แหละผมบอกถ้าเดียวนี้ถ้าโอกาสได้ยึดเอายึดก่อกงมาด้วยแถมมาเลยของแถมยึด3 จังหวัดแล้วก็ยึดก่อกงแถมมาด้วยไหนก็ไหนwhere is where Where is where นี่แหละ คุณมาเน็ตมันเอาไม่อยู่หรอกถ้าพ่อมันไม่มีไม่ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติหมดท่านฮุนเซนไปแล้วคุณไม่น่าจะ มันไม่มีบารมีไอ้คุณมาเน็ตอ่ะ หน่อมแนมนะ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ก็คุณหนูอ่ะคุณต้องเข้าใจคุณหนูอ่ะใช่ไหมมันเกิดมาพ่อมันก็ใหญ่แล้วมันจะรู้เรื่องอะไร ก็ เรียนเวสพอยต์นะเรียนเวสพอยต์นะ ไม่ก็คุณเห็นไหมล่ะเวลามันเครียดนะหัวมันงอกทั้งหัวตอนเนี้ยคุณรู้ป่ะผมมันงอกภายในคืนเดียวนะ นั่นเหรอ ถูก ไม่ใช่ต่อชัยต่อยหัวไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฮะ เราเคย มันเครียดไง ใช่เราเคยทำภาพเปรียบเทียบนะทีมงานเราเคยทำภาพเปรียบเทียบจำได้ไหม มัน ว่า เหมือนหนัง คุณ เรื่อง ไม่ได้ นางพญาผมขาวอ่ะมันเครียดอ่ะคืนเดียว เอาตายแล้ว
นี่ภาษาบ้านผมก็นวดต่อยพอต่อมันต่อยไง ผมเนี่ย ใช่ ดูมีอายุมากขึ้น ถูก ดูมีอายุมากขึ้น ทั้งที่มันอายุเพิ่ง 50 เองมึง มันเทาทั้งหัวไม่ใช่อะไรคือประเทศนี้คุณดูดิหัวก็เทาใส่เสื้อยังเทาเลยอะใส่สูทยังเทาเลยไอ้แกรมบูเดียเนี่ย โอ้ยคุณก็ไปโยงได้ขนาดนั้น คุณจะไปเทาได้ไง ผมอ่านภาษากายบอดี้แลงเกจไง คุณเข้าใจไหมล่ะ โอเค นี่แหละมันเทากันทั้งประเทศนะขนาดผู้นำมันดูดิหัวก็ยังเทาสูทก็ยังเทากางเกงก็เทารู้เขาอีก ก็รู้ดินั่นนะโพเดียมปิดอยู่ไง โอเคโอเค อย่างนี้ตัดภาพมาที่เมืองไทยหน่อย เพราะว่ามีเรามักจะพูดเสมอนะคุณเทพไทยท่านพลเอกรังสีครับบอกว่าจริงๆในระดับของประชาชนกันเองเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดความรู้สึกว่าเราเกลียดชังกันในระดับประชาชน แต่เรากำลังจะบอกว่าปัญหาที่มีอยู่ก็คือรัฐบาลของคุณภายใต้การนำของฮุนเซนเนี่ยเขารุกรานเราถูกต้องไหมครับผมเชื่อว่าชาวกัมพูชาหลายคนที่อยู่ในประเทศเขาก็รู้สึกกดขี่เหมือนกันนะแต่พูดอะไรมากไม่ได้ถูกลองพูดสิครับคุณจะโดน พูดกันไม่ ต้องไหมครับ ใครด่าฮุนเซนนะไม่ติดคุกก็ตาย ใช่อย่างก่อนหน้านี้มีอินฟลูเอนเซอร์ที่ออกมาพูดประโยคนึงผู้หญิงจำได้ไหม ใช่ ที่ดูดีเลยแต่พอพูดเสร็จปุ๊บนี่โดนยัดข้อหาปุ๊บอยู่ในคุกแล้ว ถูก นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจถึงความรู้สึกของคนกัมพูชานะครับที่อาจจะถูกกดขี่นะแม้แต่อะไรนะพวกมีเน็ตชาวมีเน็ตที่ออกมาพูดออกมาพูดแล้วมันพูดพาดพิงถึงคุณเทพไทยด้วยพาดพิงของคนนี้ของคนไทยด้วยเนี่ยครับ ไอ้บักบอยอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าไล่จับอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เลยเข้าใจไงว่าเขาพูดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอวยกัมพูชาเพราะถ้าเขาพูดความจริงออกมาเขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับอันนี้เราเข้าใจ แต่ก็มีชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอย่างคนนี้คุณผู้ชมครับจากชายแดนเข้ามาที่กลางตลาดครับในพื้นที่ตลาดบ้านเรากันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดชลบุรีนะครับนำกำลังไปตรวจสอบตลาดแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเปิดแผงขายอาหารแห้งอาหารทะเลแห้งมาแย่งอาชีพของคนไทยนะครับคุณผู้ชมพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไปเจอแผงขายอาหารทะเลแห้งแผงใหญ่โตซึ่งทีแรกเนี่ยเป็นหญิงชาวกัมพูชาก็พยายามอ้างตัวเองบอกว่าเป็นเพียงลูกจ้างโดยมีชื่ออดีตสามีคนไทยเป็นเจ้าของร้านแต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปสืบลึกๆจริงๆปรากฏว่าไม่ใช่ฮะเธอเลิกลาไปกับสามีคนไทยแล้วมีสามีใหม่เป็นชาวกัมพูชาด้วยกันแต่พอเจ้าหน้าที่ลงไปเสร็จปุ๊บโอ้โหเฟียสมากนะฮะคนนี้เอาไปดูหน่อยฮะช่วงปะทะคารมกันนะดูครับ พี่ว่าอะไรนะครับ อ๋อแค่คุกผมไม่กลัวผมไม่ได้ผิดเรื่องอะไรพี่ อ๋อโอเค ครับผม ครับพี่เป็นคนที่ไหนพี่เป็นคนที่ไหน คนเขมรครับพี่ คนเขมรนะครับ ผม ครับ ที่มายังพูดดีอยู่เลยครับคือไม่มีอะไรเอาเพิ่มเป็นมาให้นะครับ สรุปคุณผู้ชมครับมีสามีใหม่แล้ว เป็นชาวกัมพูชาด้วยกันนี่แหละ แล้วก็ใช้เงินทุนนะของฝั่งกัมพูชา 100% เลยไม่มีเงินทุนของคนไทยแต่เป็นเงินทุนของชาวกัมพูชานี่แหละครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยและกำไรทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของฝั่งกัมพูชาเอามาเปิดร้าน ซึ่งมันเข้าข่ายลักลอบเปิดร้านแย่งอาชีพสงวนของคนไทยอย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่เลยลงไปตรวจสอบไปจับ แต่ดูความห้าวของเขาสิครับคุณผู้ชมผมไม่ได้บอกเขมรทุกคนเป็นอย่างนี้นะชาวกัมพูชาทุกคนไม่ใช่นะครับแต่คนนี้เป็นอย่างนี้เผอิญเขาเป็นชาวกัมพูชาด้วยแล้วห้าวแบบนี้โอ้โหโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ของไทยแบบไม่เกรงกลัวจับไหมจากชายแดนที่เขาแบบเข้ามาห้าวเราเนี่ยทหารเนี่ยมันลามมาถึงคนที่มันอยู่ในข้างในเมืองนะคุณเทพ คนในเมืองก็ห้าวแบบนี้เนี่ยทำเนี่ยก็จับจับจบปฏิบัติตามกฎหมายบังคับใช้กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ต้องอย่างนั้นไม่ต้องชัดเจนไม่ต้องขยับเสาเลยใช่ไหมต้องชัดเจนคืออะไรก็ตามนะถ้าหากว่าเป็นกัมพูชาถ้ามาทำผิดก็จับไม่ละเว้นอันนี้ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องเถียงไม่ต้องอะไรไม่ต้องประจานไม่ต้องอะไรว่าไปตามกฎหมายใส่เข้าของขังไม่ต้องกันแกล้งไม่อะไรคุณผิดกฎหมายนี่จะทำไงอันนี้ในเมืองถูกต้องไหมฮะครับแต่ฝั่งชายแดนบางทีเราก็อยากจะให้เห็นว่ามันมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังๆเหมือนกันนะท่านพลเอกรังสีแต่ว่าอย่างล่าสุดจำได้ไหมฮะลุงโยชน์ประโยชน์ครับลุงโยชน์ที่แกบอกแกชื่อโยชน์นะแต่เราเรียกเขาประโยชน์นะที่โดนฝั่งกัมพูชาจับไปถูกต้องไหมครับถูกมีคนพูดมาเยอะมากว่าอยากจะให้ฝั่งไทยเนี่ยจับชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำมาบ้างจับแล้วก็ดำเนินคดีบ้างแต่ที่ผ่านมามันคือผลักดันออกไปเฉยๆไม่ได้จับอย่างเป็นจริงๆจังๆไม่ฮะบางส่วนก็มีจับมีใช่ไหมฮะใช่บางส่วนก็มีจับแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าคนกัมพูชาตอนนี้มันแรงแค้นมากถ้าเกิดจับทั้งหมดเนี่ยนะคุณต้องเสียค่าข้าวให้มันอีก
เพราะนั้นก็ถึงเลือกว่าในประเทศมันออกไป เพราะว่าโหวันหนึ่งเนี่ยคุณรู้ว่ามันหลุดเข้ามาพยายามเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติอะวันหนึ่งเป็นพันคน เยอะมากใช่ไหม ถูกก็มันยอมจ่ายหัวละ5,000 โอ้ เพราะประเทศมันไม่มีงานทำ จ่ายหัวละ 5,000 ให้ใครฮะ ก็ให้เจ้าหน้าที่ให้คนขับรถ ก็มันเป็นขบวนการน่ะคุณผ่านมาเจ้าหน้าที่รู้เห็นไอ้ขบวนการที่นำส่งคือนั่งรถกระบะมาใช่ไหมฮะแต่มันหัวหนึ่ง5,000 บาทนะคันหนึ่งมันนั่ง10 คนก็ 50,000 มันก็ไม่แบ่งกันตอนนี้คุณจะมีวิธียังไงเขาถึงบอกให้สร้างรั้วไง ให้สร้างรั้วถาวรแล้วก็ปิดช่องทางธรรมชาติ แสดงว่าก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ยัง มีแน่นอนอยู่แล้ รั ว บ คุณทีม ใช่ ในหมู่คนดีมันก็ต้องมีคนเลวอะแล้ว 798 กิโลเมตรยากมาก ยกเว้นที่คุณทำรั้วถาวรเนี่ยที่บอกให้ทำรั้วถาวรคือการดูแลของเจ้าหน้าที่มันได้เบาลงบ้างไงคุณจะไปนั่งส่องตลอดที่มันเป็นป่าเป็นอะไรคุณจะทำไงทางเรียบเนี่ย ทางลาบเนี่ยคุณเห็นปะเพราะนั้นบางจุดมันต้องทำจริงๆนะครับ ไอ้เรื่องนี้มันมีมานานแล้วไอ้เรื่องว่าคนลักลอบแล้วคนกัมพูชาเนี่ยมันหนีตาย คุณต้องเข้าใจว่ามันอยู่ไม่ได้ก็ที่มันกลับไปจากบ้านเรา9แสน คน ทำงานได้ถึงแสนเอาแล้วที่เหลือทำไงอ่ะมันไม่ใช่หนุมานนี่กินลมแล้วอิ่มอ่ะถูกป่ะล่ะมันวันนี้มันก็หนีตายกันนะคุณ นี่ ก็ เห็น น่าสงสารคนของมันแต่ว่าเราเองจะจับมันขังคุก ก็ไม่ไหวก็คุกร้อนอีกแล้วก็ต้องในประเทศมันออกไปนะครับ จริงครับนี่ก็เห็นภาพนะฮะคุณผู้ชมครับผมขอไปที่ทำเนียบรัฐบาลกันนิดนึงเอาภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมครับทีมงานของเรายังไง อย่างนี้นะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมครับท่านผบ.ทบ.ท่านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับพร้อมด้วยท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าพบคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบนตึกไทยคู่ฟ้าโดยผู้สื่อข่าวนี่นะครับก็คาดว่าเป็นการรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมให้ท่านนายกได้รับทราบหลังจากการเข้าพบท่านนายกแล้วนะฮะผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับทางด้านของผบ.ทบ.และท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะครับรวมถึงกรณีฐานกัมพูชาขนรถถัง200 คันพร้อมอาวุธ RPG ประชิดชายแดนไทยโดยท่านพลเอกพนาท่านผบ.ทบ.นี่นะครับไม่ได้ตอบคำถามและขึ้นรถออกไปทันทีฮะเอาแหละเราไม่รู้แหละว่าในที่ประชุมตรงนี้ตกลงมันยังไงแต่การที่ท่านผบ.ทบ.ท่านรัฐมนตรีกลาโหมเข้าพบท่านนายกอันนี้จะต้องมีเรื่องแหละจะต้องมีบางอย่างแหละไม่งั้นอยู่ดีๆท่านทั้งผบ.ทบ.ทั้งรัฐมนตรีกลาโหมคงไม่เข้าไปพบท่านนายกแล้วออกมาแล้วไม่พูดด้วยนะไม่ให้คำตอบไม่ให้อะไรเลยไม่ให้ข้อมูลเลยแล้วก็ไปเลยเราวิเคราะห์กันสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณเทพไทยม คื อง อ ในมุม พลเอ นี้ กพนาเนี่ยท่านเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว ครับ เราก็จะเห็นนะว่าบทบาทตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแหละเป็นผบ.ทบ.ที่ออกสื่อน้อยมาก ผมก็เข้าใจว่าท่านก็เป็นทหารที่อยู่ในวินัย แล้วก็ท่านก็คิดว่าก็ไม่ใช่หน้าที่ท่านที่จะมาคุย ก็ต้องไปถามนายก ผมก็เข้าใจว่าก็ช่วง 2-3 วันนี้นายกก็ถูกกดดันเยอะเหมือนกันนะเรื่องชายแดนไงเพราะมันมีคำถามอยู่เรื่อย แล้วมันก็มีสื่อโซเชียลด้วยเพราะนายกก็คงจะตอบพลีพรามโดยไม่มีข้อมูลก็คงจะกลัวจะพลาดไงก็คงจะเรียกฝ่ายความมั่นคงมาก็จะเรียกทหารเรียกผบ.ทบ.เรียกที่กลาโหมมาอะไรมาก็เดี๋ยวผมว่าก็ท่านนายกก็ต้องพูดอ่ะเพราะว่าผบ.ทบ.ท่านไม่พูดท่านก็ให้ฝ่ายการเมืองเขาก็พูดแหละเนี่ยอย่างเงี้ยท่านมีวินัยผมยอม จ รับ ริงๆควรจะเป็นฝ่ายการเมืองจริงๆควรเป็นท่านนายกออกมาพูด ใช่ เพื่อสร้างความมั่นใจ ถ้าไม่ใช่นายกก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ถือว่าเป็นฝ่ายการเมืองไงคือข้าการประจำเขาไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องนี้เพราะพูดแล้วมันต้องรับผิดชอบใช่ไหมแล้วก็บางทีมันออฟไซด์ฝ่ายการเมืองฝ่ายนโยบายไปเขาก็เสียหายไงอันเนี้ยผมว่าพลเอกพนาเนี่ยผมว่าผมวางตัวผมตั้งแต่สังเกตวางตัวดีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหมายว่าผมก็สังเกตว่าปกติวันที่ทหารได้รับเครดิตนะกองทัพได้รับเครดิต 97% เนี่ยนะแกจะไม่มีชื่อแกโดดเด่นเลยนะในบางยุคเนี่ยคุณเห็นไหมถ้าพอทหารโดดเด่นปั๊บเนี่ยผบ.ทบ.เนี่ยชื่อหราขึ้นมาเลยติดอันดับเลยแกไม่เลยนะจนถึงวันนี้ผมว่าใครถามว่าผบ.ทบ.ชื่ออะไรบางคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะถ้าไม่สนใจนะใครชื่ออะไรด้วยซ้ำไปนี่แสดงว่าอะไรแสดงว่าอยู่ในกรอบเป็นทหารอาชีพเอาอย่างนี้ครับผมว่าเนี่ยเป็นทหารอาชีพแล้วอันนี้เดี๋ยวพูดไกลๆบอกว่าคุณทินอวยรัฐบาลหรือเปล่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อในที่ติดตามข่าวต่างๆในแบบเนี้ยมูฟแบบเนี้ยผมเชื่อว่าท่านนายกรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จริงๆมันเป็นยังไงจากการรายงานของท่านผมคาดเดานะว่าน่าจะเป็นการรายงาน
สถานการณ์กับกัมพูชานะครับแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรที่ออกมาแต่ท่านพลเอกรังสีมอง move นี้แล้วจะวิเคราะห์เพิ่มเติมจากที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ยังไงครับ ไม่คือแบบนี้การที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเชิญทั้งรัฐมนตรีกลาโหมกับผบทบไป ผมเชื่อว่ามันสถานการณ์ชายแดนเนี่ยมันใกล้การปะทะเต็มที เพราะฉะนั้นนายกก็ต้องเรียกมาคุยว่าสรุปแล้ววันนี้เป็นยังไงคาดการณ์ว่ายังไง แล้วมีแผนยังไง เพราะรอบนี้คุณเข้าใจไหมว่า ถ้ามีการปะทะจริงนะซึ่งเราไม่อยากให้มันมีนะแต่ถ้ามีการปะทะจริงเนี่ยเก้าอี้นายกนี่เสี่ยง สันคลอนเลยเหรอ เอาถ้าเกิดว่ามันยึดภูมิประเทศสำคัญกลับไปได้นะแล้วนายกไม่กล้าตัดสินใจถูกไหมครับ เพราะยังไงวันนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมุกของไอ้ฮุนเซนคือมันต้องยึดประเทศสำคัญเพื่ออะไรต่อรองกับเราให้เปิดด่านให้ได้แล้วเกิดมันยึดภูมิประเทศสำคัญได้แล้วเราเอาคืนไม่ได้เนี่ยเพราะการเอาคืนหรือการจะลุกออกนอกประเทศเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วไอ้ใครบอกว่าอย่าให้สูญเสียมันไม่มีทางหรอกลบกันน่ะจรวดจริงกระสุนจริงระเบิดจริงมันก็ต้องมีเจ็บตายตายจริงไม่ได้ตายหลอกๆนะถูกคราวนี้คุณจะเอายังไงถูกไหมฮะคุณจะให้มันจบหรือว่าคุณจะยืดเยื้อหรือว่าอะไรผมว่านายกก็ต้องเครียดถูกไหมคือเราจะเหนือกว่ามันก็จริงแต่มันทั้งหมดมันอยู่ที่การตัดสินใจชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาทีเวลามันลบกันเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าทหารเองก็ต้องทำภายใต้การตัดสินใจของนายกถูกไหมไม่ทหารเขาก็ต้องฟังฝ่ายการเมือง แน่นอน เพราะการเมืองต้องรับผิดชอบ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสถานการณ์ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่อยากจะคาดเดานะแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าหากว่าตั้งผบ.บริการผมมาก็คงจะมีวาระสำคัญคงจะมีเรื่องอะไรที่ใหญ่กว่านะฮะเดี๋ยวคงต้องติดตามแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนอย่างที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ไปว่าท่านผบ.ทบ.ก็วางตัวนะในการเป็นทหารมืออาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นการสื่อสารออกมาก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาท่านสื่อสารออกมานะครับแล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณผู้ชมนะคุณตันทิพย์เหรอตันทิพย์สืบสวนขออภัยนะฮะที่ถ้าอ่านผิดนะบอกมีน้องชายอยู่แนวหน้าตอนนี้คือตึงเครียดมากๆเนี่ยเขาเขียนมาอย่างเงี้ยแสดงว่าที่เราวิเคราะห์กันที่เราภาพต่างๆที่เห็นมาน่าจะมันค่อยๆบิ้วขึ้นมาเรื่อยๆนะค่อยๆบิ้วขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเราดูก็รู้แล้วมันเพิ่มเติมกำลังเนี่ย โอเค นะทั้งอาวุธทั้งกำลังผลแต่ผมบอกไงรอบนี้ไม่ต้องไปกลัวมันนะแลกกับมันแล้วก็ให้มันจบม้วนเดียวจบถ้ามันเปิดม้วนเดียวจบเลยคราวนี้ไอ้การว่าม้วนเดียวจบเนี่ยมึงคือไม่ใช่ว่าคุณไปลบยึกยักแบบที่ผ่านมาการลบให้จบทหารมันรู้ว่าลบยังไงคุณเข้าใจป่ะถ้าฝ่ายการเมืองไฟเขียวจริงๆนะไม่ใช่ป่าบอกไฟเขียวแต่มือกระตกอยู่เนี่ยไม่ได้ถูกมันตัดสินใจยากเพราะคุณต้องเข้าใจว่าเวลามันลบกันเนี่ยนาทีต่อนาทีถึงเวลามันแตกหักครับก็คงต้องส่งกำลังใจไปให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวทหารที่อยู่แนวหน้านะครับท่านเสียสละมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราเดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะเรียกของมาเรียกของมาเรียกมาแล้วนั่นพี่เทียบไต่เครนเรียกของน้องจูนี่เป็นแผนการของน้องจูที่อยากจะกลับเข้ามามีซีนในช่วงไลฟ์ใช่ไหมไปขอบคุณมากน้องจู see you คุณผู้ชมครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงเราขออนุญาตมอบนะไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสให้กับท่านพลรังสีนะครับแล้วก็ถอให้พี่เทพไทยนะครับขอบคุณมากครับโอเค
ต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรของดีเลยนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแหม่นี่ต้องให้พี่เทพไทยมา ผมเป็น บ่อยๆนะ ลูกคู่ไงเป็นลูกคู่ให้คุณไง แจ่มๆเลยนะเนี่ย อาชีพขายของ งั้นต่อเลยนะ โอเค น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคย ด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสนะครับอยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับกาแฟอยู่ไหนลูกเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟซึ่งจะมีให้แขกรับเชิญของเราขอบคุณมากๆครับกาแฟบัดดี้ดีนแต่สิ่งที่เราจะมีเพิ่มเติมให้อันนี้ทั้งสองท่านยังไม่มีแต่ผมขออนุญาตให้เลยนี่คือของดีผมบอกได้เลยครับนี่คือแอปฮะแอปเป็นของดีครับเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอป Urinal นะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานตามแบบแผ่นชีตนะทั้งแบบแผ่นชีตแบบนี้แบบก้อนและแบบแขวนสำหรับผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมครับเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านไทยดิเทอร์เจนต์ช็อปครับโอ้โหพี่เทพไทยพี่สะใจมากพี่กดแบบนี้ผม นี่แหละ สุดยอดประทับใจเลย เฮ้ยลูกคู่อย่างดีเลย ช่วยเรา ผู้ สุ ช่วย ดๆเลยอ่ะช่วยเราสุดๆจริงๆนะครับ ใช่ คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับไทยช่วยไทยครับเพิ่มรายได้ SME ไทยนะฮะไปที่ Thailand Postmart ครับ Thailand Postmart คือช่องทางตรงนี้ฮะนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับสแกน QR Code เข้าไปเลยนะครับไปซื้อของดีผลิตภัณฑ์ดีนะฮะสินค้าดีๆจากคนไทยจาก SME ไทยจากผู้ประกอบการชุมชนไทยนะฮะที่คุณจะได้สินค้าแบบคุณภาพจริงๆนะครับและพิเศษจริงๆครับซื้อ200 บาทขึ้นไปลด100ทันทีเลยนะครับและส่งฟรีด้วยนะครับที่ Thailand Postmart ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนะโครงการของเราตรงนี้นะครับจะมีจนถึงวันที่ 23 มิถุนายนใช่ไหม23 มิถุนายนใช่ไหมทีมงาน23 มิถุนายนนะโอเค Thailand Postmart วันที่เท่าไหร่นะ25ใช่ไหมอ๋อ25นะโอเค25นะ25 มิถุนายนนะครับจัดเข้ามาเต็มๆเลยนะฮะไปเก็บโค้ดต่างๆเลยนะครับร้านค้าต่างๆเต็มมากมายของดีของคนไทยจริงๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนี่แล้วมีคุณเทพไทยมาแบบนี้เราแฮปปี้มากเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับทุกการติดตามนะฮะทีมงานมีอะไรขาดอีกไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับไม่มีแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านพลเอกรังสีคุณเทพไทยนะครับอีกทีนึงฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ และเรายังคงติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อเนื่องนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอบคุณคุณบีและโลโก้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โดเนทเข้ามาแล้วก็มอบ membership ให้กับเพื่อนๆที่ชมรายการถกไม่เถียงกันอยู่นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ